สวัสดีครับคุณผู้ชมก็อยู่กับผมในเกม Don't Starve Together ใช่แล้วครับและนี่ก็คือซีรีส์เอาชีวิตรอด100วันในเกม Don't Starve Together ของผมกับคุณแฟนนะครับซึ่งในวันนี้นั้นผมจะมาเล่นเป็นตัวละครอะไรก็คงเห็นจากอินโทรอยู่แล้วใช่ไหมครับนั่นก็คือลุงหนวดวูฟแกงคนนี้นั่นเองใช่แล้วครับวันนี้ผมจะมาเล่นลุงหนวดวูฟแกงให้คุณผู้ชมทุกคนได้ดูแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอก็ฝากช่วยกันกดไลค์สักคนละ1 ทีนะครับถ้าใครใจดีก็สามารถกดติดตามได้นะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จากช่องของผมนั่นเองก็อย่าเสียเวลาคุยกันนานครับเอาเป็นว่าไปลุยพร้อมกันเลยก็มาเริ่มกันที่วันที่1กันเลยนะครับตัวละครของคุณแฟนผมก็ยังคงเป็นน้องเวนดี้เหมือนเดิมนะครับเพราะเธอยังเล่นเป็นแค่ไม่กี่ตัวแต่ส่วนผมนะครับจะเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆไม่ต้องห่วงก็วูฟแกงนะครับเริ่มต้นมันจะมีค่าพลังชีวิตให้ได้200 หน่วยค่าสติ200แล้วก็ค่ากระเพาะ200นะครับผมคุณผู้ชมแต่ว่าตัวละครวูฟแกงจะมีรูปพารามิเตอร์แปลกๆมาเพิ่มนะครับนั่นก็คือรูปกล้ามนั่นเองนะครับผมซึ่งพารามิเตอร์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการบ่งบอกว่าวูฟแกงนั้นอยู่ในร่างไหนนะครับใช่ครับตัวละครวูฟแกงจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ร่างนะครับผมขอเรียกแบบนี้นะซึ่งร่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนั่นก็คือร่าง2นะครับผมและวิธีการเปลี่ยนร่างของวูฟแกงนะครับนั่นก็คือการออกกำลังกายนั่นเองเพราะว่าไอเทมเริ่มต้นของเขานั่นก็คือดัมเบลหิน1 อันนะครับผมซึ่งดัมเบลนี่ก็ใช้ในการออกกำลังกายนั่นเองถ้าวูฟแกงออกกำลังกายจนมีค่ากล้ามนะครับมากกว่า75 หน่วยจะทำให้ตัววูฟแกงนั้นเปลี่ยนเป็นร่างที่3นั่นเองส่วนร่าง1ผมจำไม่ได้นะครับว่าค่ากล้ามต้องลงไปเหลือเท่าไหร่แต่ก็อย่าพยายามให้มันลงไปอยู่ในร่าง1เลยนะครับมันไม่ดีหรอกเอาเป็นว่าร่างที่เหมาะสมสำหรับวูฟแกงนะครับนั่นก็คือร่างที่3นั่นเองก็ส่วนความโหดของร่าง3นั้นเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าอธิบายให้ฟังทีหลังแต่ก่อนหน้านั้นขออนุญาตอัพสกิลก่อนนะครับก็ผมมีไปซุ่มเล่นตัวละครนี้มาบ้างแล้วนะครับผมก็เลยสามารถอัพสกิลได้แต่ส่วนที่ว่าแต่ละสกิลทำอะไรได้ผมจะไม่ขออนุญาตพูดถึงนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูไกด์ในช่องที่เขาเคยทำไว้ได้แล้วนะครับอย่างเช่นช่องของคุณโรสแมรี่หรือช่องต่างประเทศก็ตามนะครับผมจะเลือกอัพสกิลตามนี้เลยนะครับก็ในวันที่1นั้นก็ยังคงเหมือนเดิมครับฟาร์มทรัพยากรพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นไม้ฟางหินฟินอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็วิธีการเพิ่มค่ากล้ามอีกวิธีหนึ่งให้กับวูฟแกงนะครับนั่นก็คือการทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการหินหรือแม้กระทั่งตัดไม้ก็ตามนะครับและผมก็ได้วิ่งมาพบกับเหล่าหมาน้ำแข็งที่กำลังนอนเพื่อเหมือนจะเฝ้าคาถาน้ำแข็งอยู่นะครับซึ่งในตอนนี้ผมก็คงยังไม่ไปเก็บแน่นอนครับเพราะว่ามันยังไม่จำเป็นที่จะต้องเอาคาถาน้ำแข็งมาใช้งานในตอนนี้และที่สำคัญผมก็ยังไม่อยากบวกกับหมาน้ำแข็งในตอนนี้นะครับผมและในตอนเย็นของวันนี้นะครับผมก็วิ่งมาพบกับไบโอมหินนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันมีทองด้วยและทองของเกมนี้ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่โคตรสำคัญครับผมจึงใช้เวลาของวันนี้หมดไปกับการฟาร์มทองแถวนี้นั่นเองคุณผู้ชมและเมื่อวูฟแกงมีค่ากล้ามากกว่า75ก็จะกลายเป็นร่าง3นะครับซึ่งร่าง3ก็จะหัวโตแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมและข้อดีของร่าง3ของตัวละครนี้นะครับนั่นก็คือมีความสามารถในการโจมตีเพิ่มขึ้นอีก1 เท่าตัวนะครับใช่ครับผมปกติตัวละครจะทำดาเมจตามค่าอาวุธนะครับผมส่วนวูฟแกงก็จะบวกเข้าไปเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นไม้หนวดนะครับมันจะทำดาเมจที่51 หน่วยแต่ถ้าเกิดให้ตัวละครวูฟแกงในร่าง3นี้ใช้งานนะครับมันจะสร้างดาเมจได้ถึง102 หน่วยเลยนะครับผมใช่ครับเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผมและถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวละครวูฟแกงในร่าง3นี้จะมีความสามารถในการต้านสถานะร้อนจัดหรือว่าหนาวจัดนะครับได้ดีกว่าร่าง2แล้วก็ร่าง1ด้วยก็เรียกได้ว่าตัวละครวูฟแกงนะครับเป็นตัวละครที่ควรจะอยู่ในร่าง3ตลอดเวลาเลยและแน่นอนนะครับว่าคืนของวันที่1ผมก็ยังจุดคบเพลิงเพื่อวิ่งสำรวจอยู่วันที่2ผมก็ยังคงใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการฟาร์มทองเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมและผมก็ได้ทำการสร้างเครื่องวิจัยขั้น1ขึ้นมานะครับเพื่อสร้างกระเป๋านั่นเองเพราะว่าผมว่าของผมเริ่มเยอะแล้วในตอนนี้ก็เลยต้องมีกระเป๋าติดตัวไว้บ้างนะครับในตอนนี้จากนั้นผมก็ได้ใช้เวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้นะครับหมดไปกับการฟาร์มของเพื่อทำเครื่องเล่นแร่8 ธาตุหรือบ้านเราก็เรียกว่าโต๊ะคราฟเลเวล2หรือว่าเครื่องวิจัยระดับ2นั่นเองก็จะเป็นการทำเครื่องเก็บไว้ก่อนนะครับพอเจอฐานหรือว่าเจอที่สามารถตั้งฐานได้ก็จะเอาเครื่องไปวางทันทีนะครับจะได้ไม่เสียเวลาฟาร์มในตอนนั้นและพอตกกลางคืนนะครับก็ทำการก่อกองไฟแล้วก็ทำการย่างอาหารรับประทานนะครับผมจะได้ค่าสเตตัสที่ดีกว่าการกินอาหารสดๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็คุณแฟนผมหายไปไหนก็เหมือนเดิมนะครับในช่วง 4-5 วันแรกเราจะแยกกันสำรวจแผนที่นะครับผมเพื่อให้ดูว่าตรงไหนนั้นสามารถตั้งฐานได้ดีที่สุดนั่นเองแล้วตอนนี้ผมกลับเป็นร่าง2แล้วก็ต้องออกกำลังกายนะครับเพื่อให้อยู่ในร่าง3ให้นานที่สุดวันที่3พอเช้าแล้วผมก็ใช้ค้อนที่เพิ่งคราฟมานะครับทุบเครื่องวิจัยขั้น1ทิ้งเพื่อเอาทรัพยากรคืนมาจากนั้นก็ยังคงไล่ฟาร์มทองในบริเวณแถวนี้นะครับเพราะว่าจะได้มีทองใช้งานแบบโคตรเยอะนั่นเองและในตอนเย็นของวันนี้นะครับผมก็ได้วิ่งมาเจอกับหินที่ปิดเป็นทางลงปากถ้ำนะครับแน่นอนนะครับว่าผมก็ทำการทุบมันทิ้งแล้วก็ลงไปในถ้ำนะครับเพื่อเป็นการเปิดแผนที่ในถ้ำไปในตัวแ
ไหนๆก็ลงมาแล้วก็ขออนุญาตเก็บดอกไร้บับหรือว่าดอกแสงสว่างหน่อยนะครับคุณผู้ชมและหลังจากนั้นก็ขึ้นมาบนดินเหมือนเดิมนะครับแล้วมันก็พอเป็นช่วงใกล้จะมืดพอดีผมก็เลยทำการถือคบเพลิงวิ่งสำรวจต่อนะครับในคืนนี้วันที่4เช้ามาก็พบกับแท่นบูชาหัวหมูนะครับก็อย่ารอช้าครับใช้ค้อนที่เราเพิ่งคราฟมาทุบมันออกมาให้หมดเลยเพราะแท่นบูชาหัวหมูแบบนี้นะครับถ้าเราเอาค้อนของเรานะครับทุบไปที่แท่นบูชามันจะดรอปหัวหมูไม่ใช่หัวหมูตูดหมูนะครับ1อันมาเป็นของรางวัลนะครับผมก็ตูดหมูนี่เรียกได้ว่าเป็นไอเทมสำคัญของเกมนี้เลยใช้งานเรียกได้ว่าโคตรหลากหลายเลยนะครับคุณผู้ชมและในเวลาส่วนที่เหลือของวันนี้ก็ยังคงหมดไปกับการสำรวจนะครับแต่ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าไปเจออะไรบ้างสิ่งแรกที่เจอนะครับนั่นก็คือหีบโดดเด่นซึ่งในหีบนี้นะครับก็จะมีเทอร์เรียมนะครับซึ่งเป็นไอเทมในการใช้อัญเชิญบอส Eye of Terror นะครับผมก็ตอนนี้ผมจะยังไม่เข้าไปเก็บนะครับเพราะว่าของในกระเป๋ามันเต็มจริงๆแบบเต็มเอียดและสิ่งสุดท้ายที่พบเจอในวันนี้นะครับนั่นก็คือโซนบึงใช่แล้วครับนี่ก็คือโซนที่เรียกได้ว่าแดนเถื่อนของเกม Don't Starve Together เลยก็ว่าได้แถวนี้แม่งเถื่อนและยิ่งมาเจอโซนบึงตอนเย็นแบบนี้ด้วยบอกเลยครับว่าเรียกได้ว่ามั่วบ้านงานมากครับก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีนะครับว่าโซนนี้เป็นโซนที่มีการตะลุมบอลเรียกได้ว่าโคตรมั่วครับบอกตรงก็แน่นอนนะครับมันจะต้องมีไอเทมดรอปอยู่แล้วซึ่งไอเทมดรอปที่ผมมองหาในโซนบึงก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากไม้หนวดนั่นเองนะครับก็โคตรโชคดีนะครับมาเจอไม้หนวดอันนึงตกอยู่ไม่ใช่อันนึงหรือ2 อันแต่ว่าเก็บมาได้อันเดียวนะครับถ้าไปเก็บกันหนึ่งอาจจะเสี่ยงโดนทุกพี่เบิร์มไล่ฟาดนะครับผมก็ขอเอามาอันเดียวก่อนแล้วกันในคืนนี้ผมก็เลยจุดกองไฟนะครับแล้วก็ย่างอาหารทับประทานเหมือนเดิมวันที่5พอเช้าแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าเสียดายไม้หนวดที่มันตกเกียนหนึ่งอยู่ในบึงมากก็เลยเสี่ยงตายนะครับวิ่งไปเก็บมันออกมาจากดงเมิร์มนะครับผมซึ่งตอนกลางวันเมิร์มน่าจะอยู่ในบ้านนะผมน่าจะปลอดภัยก็และก็เป็นไปตามแผนนะครับผมสามารถเก็บไม้หนวดอีกอันได้อย่างอีซี่นะครับไม่ต้องห่วงและวันที่เหลือของวันนี้ก็ยังคงสำรวจนะครับซึ่งก็เจอปากถ้ำนะครับแล้วก็ทุบลงไปเปิดแผนที่ถ้ำด้านล่างนะครับสาเหตุที่ผมจะทำแบบนี้นะครับมันก็คือเป็นการคาดคะเนโซนรูนคร่าวๆนั่นเองนะครับถ้าเราเจอปากถ้ำตรงไหนเราควรรีบขุดลงไปทันทีนะครับในช่วงวันแรกๆเพื่อเป็นการเปิดแผนที่ถ้ำใต้ดินนะครับผมพอเราเปิดหมดแล้วเราก็จะมาทำการคาดคะเนนะครับว่าโซนรูนในถ้ำนั้นอยู่บริเวณไหนของแผนที่นะครับก็เป็นหลักการคร่าวๆนะครับที่ผมฟังมาจากสักช่องไหนก็จำไม่ได้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยและในวันนี้นะครับผมกับคุณแฟนก็ได้เจอกับบริเวณที่คาดว่าน่าจะเป็นฐานของเราแล้วครับใช่มันก็คือโซนเนี่ยครับโซนทางซ้ายของแผนที่ก็เป็นโซนที่เรียกได้ว่าค่อนข้างใกล้แหล่งอารยธรรมต่างๆพอสมควรไม่ว่าจะเป็นบ่อกบบึงหรือแม้กระทั่งโซนบีฟาโรนะครับผมก็อย่ารอช้าครับมาสร้างอารยธรรมของเรากันก็ด้วยความที่ผมนั้นคราฟเครื่องเล่นแร่แปรธาตุหรือว่าโต๊ะคราฟเลเวล2มาแล้วก็เลยทำให้สามารถตั้งแหล่งอารยธรรมได้อย่างอีซี่นะครับคุณผู้ชมและพอแหล่งอารยธรรมกำเนิดแล้วก็ทำการคราฟอุปกรณ์สีทองกันมากันเลยครับเพราะว่าตอนนี้ในตัวผมนั้นมีทองค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าผมไปฟาร์มมานั่นเองวันที่6วันนี้ทั้งวันก็เลยเป็นวันที่เราอุทิศให้กับการฟาร์มของแล้วก็ทำของที่ฐานนั่นเองแต่ว่าก็มีแวะไปทักทายกับบรรดาเหล่ากบที่อยู่ข้างๆนะครับไม่ต้องห่วงซึ่งก็วิธีฟาร์มกบของผมก็ไม่ยากนะครับให้น้องอบิเกลของคุณแฟนแทงส่วนผมก็หวดพ่นเข้าไปครับผมไม่ต้องห่วงก็เรียกได้ว่าได้ขากบมาเป็นอาหารประทังชีวิตแบบโอ้โหอยู่กันยาวๆครับไม่ต้องห่วงและผมก็ได้ทำการสร้างเครื่องเล่นยิมขึ้นมานะครับซึ่งตัวละครวูฟแกงจะสามารถสร้างไอ้เครื่องนี้ได้นะครับซึ่งเครื่องเล่นยิมนั้นจะดีกว่าดัมเบลตรงที่การเล่น1ครั้งนะครับจะได้ค่ากำลังหรือว่าค่ากล้ามสูงกว่าการโยนดัมเบลนั่นเองแต่ข้อเสียของมันก็คือไม่สามารถพกพาออกไปนอกฐานได้ก็ยังจำเป็นจะต้องพกดัมเบลติดตัวไว้1 อันเสมอนะครับเพื่อเราไปนอกฐานจะได้มีดัมเบลในการออกกำลังกายนั่นเองคุณผู้ชมและในคืนนี้ก็เริ่มทำการเผาป่าเพื่อหาถ่านสำหรับคราฟหม้ออาหารแล้วนะครับสำหรับวันที่7ก็ยังคงเป็นวันที่ผมกับคุณแฟนใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการทำของแล้วก็ฟาร์มของอยู่ที่ฐานนะครับก็มีการเอาพวกกิ่งไม้พวกเบอร์รี่ที่ไปขุดมานะครับมาปลูกที่ฐานจะได้ไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลไปเก็บของไกลๆนะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็ค่อนข้างโชคดีนะครับที่คุณแฟนเธอไปเก็บขี้ของเหล่าบีฟาโลมาก็เลยทำให้มีปุ๋ยใส่ต้นเบอร์รี่นะครับผมและในกลางคืนของวันนี้นะครับผมก็มีแวะมาจับหิ่งห้อยนะครับเพื่อจะเอาไปสร้างหมวกเหมืองหรือว่าหมวกที่ให้แสงสว่างแบบดีกว่าไอ้คบเพลิงเนี่ยวันที่8ก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เวฟหมาป่ามาเยือนของโลก Don't Starve ซึ่งก็เวฟแรกมันก็อีซี่อยู่แล้วนะคุณผู้ชมมันใจไปยากอะไรให้น้องอบิเกลคนเดียวโซโล่ก็สบายแล้วหม้ออาหารหม้อแรกก็ได้ถือกำเนิดในโลกนี้นะครับผมและทุกคนที่เคยดูคลิปผมนะครับก็จะทราบว่าเมนูหลักของโลก Don't Starve นะครับมันก็คือมีทบอลนั่นเองไม่ต้องห่วงครับแม่งมีทบอลรัวๆ
แล้วก็เหมือนผมจะลืมบอกนะครับคุณแฟนของผมเธอไปเจอกระดูกตาที่เอาไว้เรียกเชสเตอร์นะครับแต่เธอไม่อยากได้เธอก็โยนให้ผมใช้นะก็ไม่ต้องงงนะครับว่าอยู่ดีน้องเชสเตอร์มาจากไหนทั้งที่ผมไม่ได้เจอก็คุณแฟนผมไปเจอนั่นเองก็ในตอนเย็นของวันนี้นะครับผมกับคุณแฟนได้ออกทำการล่าเกียร์นะครับผมซึ่งเกียร์นะครับก็ดรอปจากไอ้พวกเครื่องจักรโบราณพวกนี้นั่นเองก็อย่าไปรอช้าครับไปหวดพวกมันกันก็ได้เกียร์มาทั้งหมด2อันนะครับคุณผู้ชมก็เกียร์นะครับจะเป็นไอเทมสำคัญที่ใช้ในการสร้างตู้เย็นนั่นเองจริงๆมันก็สร้างได้เยอะกว่านี้แหละแต่ว่าตอนนี้เอามาทำตู้เย็นก่อนแล้วกันและในตอนเย็นของวันนี้นะครับผมก็ทำการขุดรูปปั้นหินอ่อนนะครับผมเพื่อเอาหินอ่อนกลับไปใช้ที่ฐานนะครับซึ่งตัวละครวูฟแกงนี่หินอ่อนจะเป็นทรัพยากรสำคัญมากนะครับผมส่วนจะสำคัญยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีหลังเนาะวันที่9เปิดวันมาด้วยการทุบบ้านหมูนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาทรัพยากรพวกนี้นะครับไปสร้างเป็นบ้านหมูบริเวณแถวฐานผมจะได้มีแรงงานหมูไว้ใช้งานนะครับผมก็โครงการบ้านหมูอาชรก็ยังคงมีต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนก็ตามก็หลังจากที่ทุบบ้านเสร็จแล้วก็อย่าลืมทุบเจ้าของบ้านด้วยนะครับจะได้ไม่เสียเที่ยวและด้วยความที่ว่าแถวนี้มันมีทางลงไปในถ้ำนะครับก็อย่ารอช้าครับลงไปเปิดแผนที่กันเลยเปิดแผนที่เสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาข้างบนกันนะครับผมแล้วก็พบกับฝูงบิฟฟาโลแถวนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างไม่ไกลจากฐานมากแต่ในตอนนี้ผมยังไม่มีมีดเอาไว้โกนขนบิฟฟาโลครับก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับพวกมันในตอนนี้กลับมาถึงฐานก็รีบทำการทำโปรเจกต์บ้านหมูเอื้ออาทรนะครับผมซึ่งตอนแรกไอ้หลังเนี้ยมันมีอยู่แล้วในแถวนี้นะครับผมไม่ได้สร้างนะก็เลยทำให้บ้านหมูเอื้ออาทรที่ผมสร้างนะครับกลายเป็นหลังที่2ของโครงการบ้านหมูเอื้ออาทรของเราด้วยเองและในเย็นนี้ตู้เย็นก็ได้ถือกำเนิดนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ผมขุดฟางมาพอสมควรเลยก็เอามาปลูกที่ฐานแล้วกันในเย็นนี้แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับไม่ต้องห่วงวันที่10ผมได้ทำการเปลี่ยนหินอ่อนจำนวนครึ่งหนึ่งนะครับให้กลายเป็นเมล็ดแล้วก็เอาไปทำการปลูกแถวๆข้างฐานนะครับผมก็ทรัพยากรหินอ่อนนะครับถ้าใครสงสัยว่ามันสำคัญกับตัวละครวูฟเกย์ยังไงก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับหินอ่อนนะครับก็คือไอเทมหลักในการใช้ทำเกราะหินอ่อนถูกไหมซึ่งตัวชุดเกราะหินอ่อนนะครับก็คือชุดเกราะที่สามารถกันดาเมจได้ถึง 95% เลยนะครับใช่ครับ 95% นั่นคือโคตรเยอะนะครับผมแต่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงที่จะลดสปีดของตัวละครที่สวมใส่ลง 30% นะครับแต่ตัวละครวูฟแกงในร่างที่3นะครับจะไม่โดนโทษลดสปีดจากเกราะหินอ่อนก็เลยทำให้เกราะหินอ่อนนะครับเรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัวละครวูฟแกงของเราบอกเลยครับไอเกราะหินอ่อนเนี่ยผมใช้ยาวๆเลยหลังจากที่ทำอะไรที่ฐานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนเย็นผมก็วิ่งมาทำการเก็บเทอร์เรียมจากหีบนะครับซึ่งหีบนี้เวลาเราเปิดหีบนะครับก็จะมีไฟลุกแบบนี้แหละไม่ต้องห่วงมันเป็นเรื่องปกตินะครับผมพอได้ของจากหีบเทอร์เรียมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มุ่งหน้ากลับฐานนะครับคุณผู้ชมวันที่11เช้ามาผมก็ทำการลงไปสำรวจถ้ำที่ทางเข้าอยู่บริเวณแถวฐานไหนๆก็ลงมาแล้วเก็บดอกไร้บับสักหน่อยจะได้มีเชื้อเพลิงไว้เติมหมวกเหมืองพอขึ้นมาบนดินก็มาทะเลาะกับฝูงกบที่มันดักรออยู่บริเวณปากถ้ำและหลังจากนั้นผมก็มุ่งหน้าสู่โซนราชาหมูนะครับใช่แล้วครับวันนี้คือวันที่11และวันที่พระจันทร์เต็มดวงนั่นเองก็ถ้าใครเคยดูคลิปผมนะครับก็จะทราบดีว่าวันที่พระจันทร์เต็มดวงนั้นจะมีน้องกอมเมอร์มาเกิดที่บริเวณโซนราชาหมูนะครับผมและพอตะวันตกดินแล้วน้องกอมเมอร์ก็บินมาซึ่งผมก็เก็บมาอย่างอีซี่นะครับไม่ต้องห่วงและหลังจากนั้นผมก็ไล่ทุบบ้านหมูที่อยู่แถวนี้นะครับเพื่อปลุกหมูออกมาแล้วพอหมูออกมาเจอแสงพระจันทร์ที่เต็มดวงมันก็จะกลายร่างเป็นแวร์พิกนะครับผมซึ่งแวร์พิกก็ถ้าเราสามารถจัดการได้ก็จะการันตีดอกเนื้อ2ชิ้นและตูดหมู1ชิ้นนะครับคุณผู้ชมก็ไล่ทุบไปได้ทั้งหมด3บ้านนะครับวันที่12พอเช้าแล้วผมก็วิ่งกลับฐานนะครับแล้วก็มีแวะขุดทรัพยากรกลับไปปลูกที่บ้านเล็กน้อยโดยเฉพาะฟางมาถึงที่ฐานในตอนเย็นๆแล้วก็แวะเอาฟางมาปลูกแล้วก็เอาขี้ใส่เลยนะครับเพราะว่าแถวนี้มีขี้ค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นขี้ข้างขาวก็ดีขี้บิฟฟาโลก็ดีเหมือนกันจากนั้นก็มานอนเพิ่มเลือดนะครับตอนนี้ที่ฐานผมมีเต็นท์แล้วครับฝีมือคนสร้างก็น่าจะเป็นคุณแฟนแน่นอนเพราะว่าผมไม่ได้ทำก็ขออนุญาตฟื้นเลือดก่อนนะครับเสียเลือดไปกับการคัดกระแวร์พิกไปพอสมควรเลยวันที่13เช้ามาก็มาทำการปลูกกิ่งไม้ที่คุณแฟนไปเก็บมานะครับเธอมาโยนไว้ให้ผมไปปลูกแล้วก็ลงมาไล่เก็บเบอร์รี่แล้วก็ใช้เทคนิคในการวางเบอร์รี่ล่อไอ้นกเปรตนี่เข้ามาครับจะได้จัดการง่ายๆแล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้ทำการคราฟกระดิ่งบิฟฟาโลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปลองจับบิฟฟาโลมาเลี้ยงดูพอตกเย็นผมก็ได้มุ่งหน้าไปโซนบิฟฟาโลนะครับเพื่อโกนขนบิฟฟาโลไปทำหมวกกันหนาวนั่นเองแต่ตอนนี้ก็ต้องรอตะวันตกดินก่อนนะครับคุณผู้ชมและพอตะวันตกดินผมก็ทำการรีบใส่หมวกเมืองแล้วก็วิ่งโกนขนบิฟฟาโลทันทีนะครับผมและพอเช้าแล้วผมก็ทำการเอากระดิ่งมอบให้กับบิฟฟาโลที่อยู่แถวนั้นนะครับผมเพื่อเอามาเลี้ยงที่บ้านพอกลับมาถึงที่บ้านก็รีบทำอาหารโปรดของบิฟฟาโลนะครับนั่นก็คือซุปหน่อไม้ไม่ใช่ซุปหน่อไม้ซุปกิ่งไม้
และก็ไล่ทำการเอาทรัพยากรที่พี่ขุดมาปลูกที่ฐานนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วยวันที่15เว็บหมาป่าก็ได้มาเยือนในตอนเช้านะครับซึ่งเว็บหมาป่าก็เป็นเว็บที่2มันก็จัดการได้อย่างอีซี่อยู่แล้วถูกไหมคุณผู้ชมผมก็ได้ทำการสร้างอานขี่บีฟาโรขึ้นมานะครับเพื่อจะได้ขี่เจ้าบีฟาโรนี้ช่วยในการสำรวจแผนที่แต่ว่าก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเพิ่งรู้หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไปแล้วนะครับตัวบีฟาโรนะครับถ้ามันโดนโกนขนนะครับมันจะไม่สามารถขี่ได้ถ้าเราเอาอานขี่ไปให้บีฟาโรในขณะที่ไม่มีขนนะครับน้องจะไล่ขวิดเราอย่างที่เห็นในภาพนี่เลยครับผมคุณผู้ชมซึ่งผมที่ถูกไล่ขวิดมาทั้งวันก็ไม่รู้จะแก้สถานการณ์นี้ยังไงนะครับนอกจากใส่เดียวกับน้องทันทีนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยน้องบีฟาโรตัวนี้ด้วยนะครับที่ผมไม่รู้เรื่องง่ายๆแบบนี้ลาก่อยครับผมหลังจากที่จัดการบิฟฟาโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็มาตัดไม้ที่ปลูกไว้แถวชานนะครับวันที่16ผมก็มีความคิดที่อยากจะทำการใส่เดี่ยวกับบอสซึ่งบอสที่ผมสามารถหาได้ในตอนนี้นะครับนั่นก็คือเจ้า Eye of Terror นะครับผมและแน่นอนนะครับวันนี้ทั้งวันผมก็เลยใช้เวลาในช่วงเช้าหมดไปกับการเตรียมตัวเพื่อซัดหน้าเจ้า Eye of Terror นะครับผมก็อุปกรณ์หลักที่เราจะใช้นั่นก็คือหมวกเหมืองเกาะหินอ่อนและแฮมแบทนะครับแฮมแบทนี้ก็คือไอเทมที่ดีมากและพอตกกลางคืนผมก็ได้ทำการอัญเชิญเจ้าบอส Eye of Terror ออกมานะครับและด้วยความที่ว่าตัวละครวูฟแกงของผมนะครับได้เรียนศาสตร์แห่ง I am the bone of my ใช่แล้วครับ Unlimited Bong World และด้วยศาสตร์แห่ง Unlimited Bong World นี้จะทำให้แฮมแบทนะครับสามารถบองได้อย่างไร้ขีดจำกัดเพราะว่ามันไม่มีอายุการใช้งานที่เป็นจำนวนครั้งนะครับมันสามารถใช้ตีได้เรื่อยๆตราบใดที่ยังไม่เน่านะครับผมและนี่ก็คือศาสตร์แห่ง Unlimited Bong World ซึ่งวูฟแกงของผมนะครับก็ได้ใช้ศาสตร์นี้สามารถจัดการ Eye of Terror ได้ในคืนเดียวเลยนะครับผมและนี่ก็คือพลังของ Unlimited Bong World บวกกับเกาะหินอ่อนบายวูฟแกงร่าง3นะครับผมก็รอบนี้ก็มีน้องอบิเกลมาช่วยด้วยนะครับและหลังจากที่จัดการบอสได้แล้วก็ไอเทมดรอปส่วนใหญ่ก็จะเป็นของไม่สำคัญมากนะครับแต่มีของสำคัญชิ้นหนึ่งนั่นก็คือหมวกลูกตานั่นเองนะครับผมซึ่งหมวกนี้ก็จะเป็นหมวกที่มีพลังป้องกันเทียบเท่ากับหมวกหมูเลยครับเพียงแต่ว่ามันดีกว่าตรงที่มันสามารถซ่อมแซมด้วยการเอาอาหารให้มันกินนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับคุณผู้ชมวันที่17ด้วยความที่ผมเนี่ยจัดการบอส Eye of Terror ได้ก็จะทำให้ผมนั้นสามารถสร้างรูปปั้นของ Eye of Terror ได้นะครับซึ่งผมก็รีบทำการสร้างขึ้นมาทันทีและหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการแบกรูปปั้นของบอสนะครับไปไว้ที่ยิมแทนไอถุงมันฝรั่ง2ถุงนี้ครับผมมันจะช่วยทำให้บูฟแกงนั้นสามารถออกกำลังกายและได้ค่ากล้ามเร็วขึ้นกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับผมเรียกได้ว่าโคตรดีและด้วยความที่ตัวละครบูฟแกงนะครับใส่เกาะหินอ่อนแล้วไม่โดนลดค่าสปีดนั่นก็หมายความว่าไอกระเป๋าหนังหมูนะครับมันก็ไม่โดนลดค่าสปีดเหมือนกันก็อย่ารอช้าครับมันมาใช้ทันทีวันที่18เช้ามาก็ทักทายลูกบ้านหมูเอื้ออาทรนะครับด้วยการบ้องหัวมันทั้ง2ตัวทิ้งเพื่อหาเนื้อกับหาตูจากนั้นผมกับคุณแฟร์ก็ได้ตัดสินใจในการสำรวจแมปเพิ่มเติมนะครับซึ่งตอนนี้ด้านล่างของแผนที่นั้นยังไม่ถูกเปิดนะครับผมกับคุณแฟร์ก็เลยคิดว่ามันเหลือเวลาอีกตั้ง 2-3 วันนะครับก่อนจะเข้าหน้าหนาวฉะนั้นเราไปสำรวจแผนที่เพิ่มเติมกันและในตอนเย็นก็ได้วิ่งมาเจอกับโซนทะเลทรายที่มีบอสดากอนไฟสถิตอยู่นะครับผมมีการแวะทะเลาะกับหมาป่าแถวนี้เล็กน้อยแล้วก็ไล่ขุดทรัพยากรแถวนี้นะครับโดยเฉพาะทองจากนั้นในคืนนี้ก็ได้ตั้งแคมป์อยู่ที่นอกฐานนะครับวันที่19เช้ามาก็ยังคงมุ่งหน้าสำรวจกันต่อไปจนมาเจอกับในโซนเขาเรียกว่าไงโซนหินอ่อนที่เอาไว้เรียกบอสอะไรนะบอส Shadow Priest ครับใช่บอส Shadow Priest ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหินอ่อนนั้นเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับวูฟแกงก็ขุดไปให้เหี้ยนนะครับอย่าให้เหลือพอขุดหินอ่อนเสร็จแล้วก็ไล่ขุดทองแถวนี้ให้หมดนะครับเพราะว่ามันคือทรัพยากรสำคัญและในตอนเย็นผมก็ได้พบกับรอยแคมป์ของวอลลัสเดอะแมกทัสนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็นอะไรที่เราต้องมาล่าอยู่แล้วในฤดูหนาวรอมันโผล่มาเลยดีไหมครับเนี่ยแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เข้าหน้าหนาวแล้วในคืนนี้ผมกับคุณแปรก็ยังคงตั้งแคมป์อยู่ที่นอกฐานเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมวันที่20ผมกับคุณแฟนก็ยังคงมุ่งลงใต้เพื่อสำรวจแผนที่เพิ่มเติมนะครับซึ่งโซนที่พบเจอในวันนี้นะครับนั่นก็คือโซนป่าโซนที่มีรังแมงมุมอยู่มากมายเลยและผมก็นึกได้ว่าตอนนี้ที่บ้านเรามันค่อนข้างขาดแคลนใยแมงมุมนะครับฉะนั้นก็ซัดกับแมงมุมแถวนี้กันตกกลางคืนก็ยังคงจุดไฟอยู่แถวนี้นะครับไม่ต้องห่วงวันที่ 21 ฤดูใบไม้ร่วงผ่านพ้นไปฤดูหนาวอันโหดร้ายก็ได้เข้ามาเยือนในโลก Don't Starve Together ของเราเปิดเช้ามาด้วยการที่น้องอบิเกลไปทะเลาะกับฝูงผึ้งและก็ฝูงเพนกวินนะครับคุณผู้ชมจากนั้นผมกับคุณแฟร์ก็ทำการวิ่งกลับฐานนะครับแต่ในระหว่างทางที่วิ่งกลับฐานนะครับมันมีแคมป์วอลลัสมากมายถึง3แคมป์เลยผมก็ไล่เคลียร์แคมป์วอลลัสทีละแคมป์กันเลยทีเดียว
แต่ถ้าว่าพระเจ้าก็ยังไม่ได้เข้าข้างคนแบบผมกับคุณแฟนนะครับพระเจ้านั้นไม่ได้ส่งเขี้ยววอลลัสมาให้แม้แต่อันเดียวเลยทั้งที่ตีไปตั้ง3ตัวแต่ก็ยังดีนะครับที่ได้หมวกของวอลลัสมา1ใบและด้วยความที่ว่าตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วผมกับคุณแฟนก็ยังไม่มีหมวกกันหนาวหรือว่าหินอุณหภูมิเลยนะครับก็ทำให้พอตกตอนเย็นแล้วก็เกิดอาการหนาวสั่นจากอากาศหนาวนั่นเองก็เลยจำเป็นจะต้องจุดแคมป์ไฟเพื่อพักแรมแถวนี้กันก่อนนะครับในวันที่ 21 วันที่ 22 พอเช้ามาผมกับคุณแฟนก็ดิ่งตรงกับฐานกันเลยนะครับแต่ว่ามาเกิดอาการหนาวสั่นบริเวณแถวโซนบึงนั่นเองและในตอนนี้เว็บหมาป่าก็ได้มาเยือนอีกแล้วครับคุณผู้ชมและหลังจากที่เคลียร์เว็บหมาป่าเสร็จแล้วผมก็มุ่งหน้ากับฐานกันต่อเลยนะครับแต่ว่าก็วิ่งมาถึงฐานแบบหนาวๆเลยครับโอ้โหดูเลือดผมสิครับวันที่ 23 วันนี้ทั้งวันก็เป็นการฟาร์มของแล้วก็ทำของอยู่ที่ฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำอุปกรณ์กันหนาวแล้วก็มีมาแวะขุดหินอ่อนที่โตเต็มที่ในตอนเย็นนะครับเพื่อเก็บไว้ทำเกาะหินอ่อนวันที่ 24 วันนี้ทั้งวันนั้นก็หมดไปกับการไล่เก็บทรัพยากรแถวฐานไม่ว่าจะเป็นการตัดต้นไม้แถวฐานแล้วก็การไล่ขุดน้ำแข็งแถวฐานนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วพวกเบอร์รี่อะไรมันไม่โตนะครับผมเราจะเป็นต้องใช้น้ำแข็งในการเป็นวัตถุดิบในการทำบิทบอลแทนพวกเบอร์รี่นั่นเองวันที่ 25 ด้วยความที่ว่าเราไล่ตบวอลลัสตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยนะครับผมก็เลยทำให้คิดว่าวันนี้นั้นวอลลัสน่าจะเกิดแล้วนะครับก็อย่ารอช้าครับมุ่งหน้าไปล่าวอลลัสเพื่อหาเขี้ยววอลลัสกันก็เดินทางมาถึงโซนวอลลัสในช่วงเย็นนะครับผมแล้วก็สามารถจัดการไปได้1แคมป์นะครับและในที่สุดพระเจ้าก็ได้เข้าข้างคนแบบผมนะครับส่งเขี้ยววอลลัสมาให้สักทีแต่แน่นอนนะครับว่าอันเดียวไม่ได้พอฉะนั้นเราต้องหาอีกอันให้คุณแฟนด้วยแต่ว่าตอนนี้มันก็มืดแล้วนะครับผมบอกอากาศหนาวมากก็ขออนุญาตจุดแคมป์ไฟพักบริเวณแถวนี้ก่อนวันที่ 26 พอเช้ามาแล้วผมกับคุณแฟนก็ออกไล่ล่าวอลลัสกันต่อเลยนะครับผมและสำหรับวอลลัสแคมป์ที่2นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่โคตรโชคดีนะครับก็หลังจากที่จัดการวอลลัสได้แล้วก็ได้ทั้งหมวกแล้วก็เขี้ยวของวอลลัสมาเลยนะครับผมโอ้โหอะไรจะโชคดีขนาดนะครับคุณผู้ชมจากนั้นก็ทำการออกล่าแคมป์ที่3ต่อเลยครับแต่ว่าตัวแคมป์ที่3นี้ก็ไม่ได้ดรอปอะไรเป็นพิเศษแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ผมคุณแฟนก็เรียกได้ว่ามีอุปกรณ์กันหนาวแล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องการสำหรับการล่าวอลลัสเพียงพอแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมวก2ใบแล้วก็เขี้ยว2เขี้ยวก็เรียกได้ว่าเพียงพอแล้วครับไม่จำเป็นต้องออกมาล่าวอลลัสอีกต่อแล้วในฤดูหนาวนี้และก็แน่นอนนะครับว่าเย็นนี้ผมกับคุณแฟนก็ยังคงจุดแคมป์ไฟอยู่นอกฐานบริเวณแถวโซนวอลลัสอยู่เพราะว่ามันหนาววันที่ 27 วันแห่งการเดินทางกับฐานนะครับแต่พอวิ่งมาถึงโซนบึงแล้วผมก็คิดได้ว่าผมยังเปิดแผนที่โซนบึงไม่ครบเลยก็เลยใช้เวลาทั้งวันนี้นะครับหมดไปกับการวิ่งเปิดแผนที่โซนบึงนั่นเองและพอหลังจากเปิดแผนที่โซนบึงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตกเย็นก็วิ่งกลับฐานนะครับวันที่ 28 ด้วยความที่ว่าในฤดูหนาวนั้นการจะจ้างหมูมาตัดไม้นั้นเป็นอะไรที่ไม่คุ้มค่าเลยนะครับเพราะว่ากลางวันในฤดูหนาวนั้นมันสั้นมากๆผมก็เลยใช้หมูให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับนั่นก็คือการป้อนเนื้อปีศาจที่เราได้มาจากการสู้กับม้าสู้กับอะไรก็แล้วแต่มากมายนะครับผมมายัดใส่ปากหมูตัวละ4ชิ้นนะครับพอหมูกินเนื้อปีศาจครบ4ชิ้นแล้วก็จะกลายร่างเป็นแวร์พิกซึ่งแวร์พิกนะครับก็แน่นอนว่ามันจะการันตีดรอปตูดหมู1ชิ้นแล้วก็เนื้อ2ชิ้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีอีกไหมอีก1กิ่งแล้วก็มันจะสามารถเอาไว้เป็นอุปกรณ์ในการสร้างแฮมแบทได้นั่นเองนะครับผมแฮมแบท The Unlimited Bong Worldก็แน่นอนนะครับว่าผมไล่จัดการหมูทั้ง2ตัวของโครงการบ้านหมูเอื้ออาทรเลยเพราะว่าไม่รู้จะจ้างทำอะไรนะครับฤดูนี้เอามากลายเป็นอุปกรณ์ทำแฮมเบร์ดีกว่านะครับและหลังจากที่ฟาร์มหมูเสร็จแล้วนะครับผมก็มาทำการตัดไม้ที่อยู่บริเวณแถวฐานนะครับคุณผู้ชมและตกเย็นก็ยังอยู่ที่ฐานนะครับไม่ได้ไปไหนสำหรับค่ำคืนนี้วันที่ 29 วันนี้ทั้งวันก็ยังคงเป็นการฟาร์มทรัพยากรแถวฐานนะครับเพราะว่ากิ่งไม้ที่เอามาปลูกไว้ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับผมแถมฟางที่เอามาปลูกก็ยังไม่ได้เก็บเลยก็เก็บให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็รอให้มันโตพร้อมกันอีกทีในฤดูใบไม้ผลินะครับผมเพราะว่าฤดูหนาวนี้พวกกิ่งไม้พวกฟางมันจะไม่โตนะครับหลังจากเก็บไปแล้วและผมก็ได้ทำการสร้างอุปกรณ์ที่ผมไม่เคยสร้างมาก่อนนะครับในการเล่นชาเลนจ์ก่อนหน้านี้นั่นก็คือกับดักหนามนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรามีเขี้ยวหมาป่าค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรครับนอกจากกับดักหนามนั่นเองซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากนะครับในการช่วยจัดการเวฟหมาป่าซึ่งเวฟหมาป่าหลังๆก็จะมากันเรียกได้ว่าโคตรเยอะนะครับผมยิ่งฤดูร้อนจะมีหมาไฟมาด้วยการใช้กับดักหนามช่วยจัดการนั้นเป็นอะไรที่โคตรดีครับผมก็ทำได้ทั้งหมดประมาณ10 กว่าอันนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาทำเพิ่มละกันคุณผู้ชมตอนนี้มันมืดแล้ววันที่ 30 ใช่แล้วครับและนี่ก็คือวันที่ 30 ของฤดูหนาวแรกใน Don't Starve Together ซึ่งใครที่เคยเล่นก็จะรู้ดีนะครับว่าวันนี้คือวันที่บอสเดียคอบจะลงมาจุติในโลกนี้วันนี้ทั้งวันนั้นในช่วงเช้าผมก็ใช้เวลาหมดไปกับการเตรียมตัวเพื่อสู้กับไอ้บอสเวนเดียคอบนั่นเองก็อุปกรณ์หลักๆของเรานะครับนั่นก็คือแฮมแบทแล้วก็เกาะหินอ่อนนะครับผมและรอบนี้นะครับผมจะเอาอุปกรณ์เพิ่มค่าสติไปด้วยนั่นก็คือกระบองเพชรย่างนั่นเองซึ่งเป็นไอเทมที่สามารถย่างกินแล้วเพิ่มค่า
สติในช่วงต้นเกมได้ดีมากๆเลยนะครับหลังจากเตรียมตัวเสร็จแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับวิ่งไปรอมันที่โซนบึงซึ่งโซนบึงนี้ก็อย่างที่บอกไปครับเป็นโซนที่มีการตะลุมบอลสูงมากซึ่งผมก็จะรอให้บอสเดียขอบเกิดแถวนี้แล้วก็ตะลุมบอลกับพวกหนวดแล้วก็เมิมแถวนี้ก่อนนะครับแล้วพอเช้าแล้วผมค่อยไปหลอยเก็บของแล้วก็จัดการไอ้บอสเวรนั่นกันและพอตกกลางคืนนะครับบอสเดียขอบก็ได้จุติแต่รอบนี้มันเกิดเข้ามาในหน้าจอเลยก็ลังเลอยู่นะครับว่าจะต้องหวดกับมันหรือเปล่าแต่โชคดีนะครับที่มันเดินลงไปตีกับพวกหนวดพวกเมิมก่อนรอดไปเพราะว่าไม่อยากสู้ตอนกลางคืนเลยครับแม่งมองไม่เห็นวันที่31และแน่นอนนะครับว่าวันนี้นั้นคือวันใส่เดี่ยวกับบอสเดียขอบใส่เดี่ยวเหรอวะมีอาบิเกลกับแฟนช่วยด้วยเนี่ยก็ผมนะครับใช้กลยุทธ์ล่อให้มันตีกับไม้หนวดจนมันเลือดเหลือระดับหนึ่งแล้วก็บวกกับไม้หนวดแถวนี้หมดแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะทำการมุ่งหน้าใส่เดี่ยวกับไอ้บอสเวนนี่กันและด้วยศาสตร์แห่ง Unlimited Bong World นะครับก็ทำให้ผมนั้นสามารถจัดการไอ้บอสเวนในขอบได้ในที่สุดเรียกได้ว่า easy มากๆนะครับผมเพราะว่าเรามีเกราะหินอ่อนแล้วก็บวกกับวุ๊บแกงที่อยู่ในร่าง3นี่ตีโคตรแรงนะครับด้วยการใช้แอมแบตบ้องธรรมดาครับ120โคตรแรงบอกตรงและหลังจากนั้นผมก็ใช้เวลาในการเก็บของสัดส่วนใหญ่นะครับแล้วก็วิ่งกับช้าและวันที่31ในวันนี้นะครับเสียงหอนของเหล่าหมาป่าก็ได้มาเยือนซึ่งแน่นอนนะครับว่ากับดักที่เราเพิ่งสร้างก็ได้ใช้งานกันอย่างเต็มประสิทธิภาพเลยและด้วยพลังแห่งกับดักหนามนะครับก็ทำให้ผมกับคุณแฟนนั้นสามารถเอาตัวรอดจากเวฟหมาป่าเวฟนี้ได้อย่างอีซี่นะครับผมและในคืนนี้ก็เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงครับแต่ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมวันที่32ส่วนใหญ่ของวันที่ทั้งวันนั้นผมก็ใช้เวลาหมดไปกับการฟาร์มทรัพยากรแถวฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดไม้ปลูกต้นไม้แล้วก็ขุดฟางมาปลูกที่ฐานนะครับเพื่อเตรียมตัวรับมือกับฤดูใบไม้ผลิที่ฟางมันจะโตเร็วมากๆมีแค่นี้ครับผมวันที่33ด้วยความที่ฤดูหนาวมันใกล้จะหมดลงแล้วนะครับผมกับคุณแฟนก็เพิ่งนึกได้ว่าเรายังสำรวจแผนที่ยังไม่หมดเลยนะครับผมก็อย่ารอช้าครับมุ่งหน้าลงใต้เพื่อทำการเปิดแผนที่กันก็การเดินทางรอบนี้นะครับจะเดินทางมาได้ค่อนข้างเร็วเลยเพราะว่าเรามี walking cane หรือว่าไม้เท้าเดินทางแล้วซึ่งมีความสามารถในการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองคุณผู้ชมก็ลงมาถึงโซนป่าโซนที่มีรังแมงมุมเยอะนะครับก็มีแวะทะเลาะกับเหล่าแมงมุมบ้างเพื่อหาใยและหาต่อมแมงมุมและในคืนนี้ก็ยังคงตั้งแคมป์อยู่บริเวณแถวนี้นะครับ34ก็มีแวะทะเลาะกับแก๊งวอลลัสในตอนเช้าแต่ว่าไม่รู้ว่ารอบนี้มันเป็นอะไรนะมันโชคดีไปหรือเปล่าที่ได้ทั้งเขี้ยวแล้วก็หมวกอีกแล้วโอ้โหตอนนี้ผมมีเขี้ยว3อันแล้วก็หมวก3อันเลยนะครับคุณผู้ชมใช้ไงหมดครับเนี่ยและหลังจากนั้นผมกับคุณแฟนก็ยังคงมุ่งลงใต้เพื่อสำรวจแผนที่ต่อไปและในค่ำคืนนี้ก็ยังคงก่อกองไฟอยู่ที่นอกฐานเหมือนเดิมนะครับวันที่35และ36ก็แน่นอนนะครับว่ามันเป็นการสำรวจแน่นอนคุณผู้ชมแต่จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเราไปเจออะไรมาบ้างวันที่35ก็วิ่งสำรวจลงใต้มาเรื่อยๆนะครับจนพบกับไบโอมที่เรียกได้ว่าโคตรรังผึ้งนะครับลองดูรังผึ้งที่อยู่ในไบโอมนิดนึงครับโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรเยอะนะครับผมนี่มันอะไรกันครับเนี่ยและในวันที่36ก็เรียกได้ว่าฤดูหนาวผ่านพ้นไปแล้วนะครับก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิหรือว่าฤดูฝนนั่นเองและในวันนี้นั้นผมกับคุณแฟนก็ได้พบกับไบโอมโอเอซิสนะครับผมซึ่งไบโอมนี้นะครับก็จะมีบทบาทสำคัญมากในฤดูถัดไปหรือว่าฤดูร้อนนั่นเองแล้วก็ผมก็จะมีอะไรให้คุณผู้ชมดูนะครับลองดูแผนที่ของเกมในรอบนี้สิครับผมทำไมมันกวนตีนผมแบบนี้ครับมันเป็นเส้นตรงยาวลงมาแบบนี้โอ้โหและประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับตั้งแต่เล่นมาผมเพิ่งเคยเจอไอตัวเกียร์ตัวเดียวเองนะครับผมเอ้าชิบหายแล้วครับแล้วผมจะไปหาเกียร์จากไหนครับเนี้ยในฤดูร้อนมันต้องใช้เกียร์เยอะซะด้วยในการทำเครื่องดับไฟสวยแล้ววันที่37วันแห่งการเดินทางกลับไปที่ฐานนะครับก็ในระหว่างการเดินทางกลับนะครับก็ไม่ใช่การเดินทางธรรมดาเรากระโดดลงรูหนอนมานั่นเองซึ่งก็มาโผล่แถวๆฐานเลยครับเรียกได้ว่าโคตรโชคดีนะครับผมแล้วก็ผมลงมอดมาร์คสีของรูหนอนด้วยนะครับจะได้รู้ว่ารูไหนโดดลงไปแล้วโผล่ตรงไหนนะครับเพราะว่าผมก็จำไม่ได้ก็เลยต้องใช้มอดช่วยนะครับ38เช้ามาก็มาทำการขุดหินอ่อนที่โตเต็มที่นะครับแล้วก็มีการปลูกทดแทนไปด้วยเพราะว่าหินอ่อนนี่เป็นทรัพยากรที่ผมใช้ยาวๆเลยนะครับไม่ต้องห่วงต้องมีการขุดมาใช้แล้วก็มีการปลูกทดแทนไปในตัวด้วยจากนั้นก็มาตัดไม้แล้วก็ปลูกไม้ทดแทนนะครับแถวฐานและในระหว่างนั้นเองบอสประจำฤดูฝนนะครับอย่างบอสห่านที่มีหน้าตาเป็นกวางมูสก็ได้มาจุติที่แถวฐานผมครับและมันก็พุ่งใส่น้องอบิเกลทันทีก็แน่นอนนะครับว่ามีการทะเลาะกับไอ้บอสเวนนี่อยู่แล้วไม่ต้องห่วงและก็สามารถจัดการได้อย่างอีซี่ด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เก่งเลยครับไอ้บอสตัวนี้แต่ปัญหาตามหลังมานี่บอกเลยว่าปวดหัวแน่นอนนะครับนั่นก็คือลูกของมันนั่นเองซึ่งก็โอ้โหอย่าให้พูดเลยครับปวดหัวชิบหายวันที่39เช้ามานั้นผมก็ได้ทำการออกไล่ล่าบรรดาลูกของบอสห่านทันทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาปั่นแถวฐานผมแล้วเกิดฟ้าผ่าไฟไหม้วอดวายก็โชคดีนะครับว่าแถวนี้มันมีบ่อกบแล้วก็มีการทะเลาะกันระหว่างลูกห่านแล้วก็ฝูงกบนะครับผมก็เลยเป็นการช่วยผมกับคุณแฟนนั้นตัดเลือดลูกห่านไปได้พอสมควรก็แน่นอนนะครับว่าศาสตร์แห่ง Unlimited Bong World ก็สามารถจัดการลูกห่านได้ทุกตัว Easy
วันที่ 40 ก็เป็นวันที่ผมนั้นใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการฟาร์มทรัพยากรที่ฐานเพราะว่าตอนนี้นั้นเป็นฤดูฝนพวกกิ่งไม้พวกฟางอะไรพวกเบอร์รี่อะไรมันก็โตโคตรเร็วนะครับเรียกได้ว่าเก็บมาใช้แทบไม่ทันเลยกันเลยทีเดียว 41 เช้ามาผมก็ได้ทำการรวบรวมของเล่นนะครับเพื่อนำไปแลกทองกับไอ้ราชาหมูก็ได้ทองนะครับมาเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมสำหรับวันที่ 42 นั้นผมกับคุณแฟนก็ได้ใช้เวลาหมดไปกับการวิ่งสำรวจรูหนอนต่างๆนะครับแล้วก็มีลงไปเปิดแผนที่ที่ถ้ำใต้ดินด้วย เพื่อเตรียมตัวค้นหาโซนรูนั่นเองเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านผมมันขาดแคลนเกียร์อย่างมหาศาลนะครับซึ่งเกียร์ที่ผมจะนึกออกนะครับในตอนนี้นั่นก็คือโซนรูนั่นเองคุณผู้ชมแต่ก่อนที่จะไปก็ต้องเตรียมตัวกันให้ดีๆก่อนนะครับวันนี้ก็เลยเป็นวันแห่งการสำรวจนั่นเองก็เลยทำให้วันที่ 43 นี้เป็นวันที่เราทำการเก็บทรัพยากรอยู่ที่ฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้ฟางหรือแม้กระทั่งเบอร์รี่แล้วก็น้ำแข็งก็ตามเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงไปในถ้ำนะครับซึ่งก็จะไม่ได้เก็บอีกนานเลยก็เก็บให้มันเรียบร้อยก่อนลงถ้ำนะครับและวันที่ 44 กับ 45 ก็เป็นวันแห่งการเตรียมตัวเพื่อลงไปในถ้ำนะครับก็มีไปแวะเปิดปากถ้ำมาอีก1จุดนะครับเพื่อคาดคะเนโซนรูนั่นเองและเมื่อเราได้ทำการเตรียมตัวพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ให้แสงสว่างก็มุ่งหน้าสู่ถ้ำใต้ดินเพื่อค้นหาโซนรูไปพร้อมๆกันเลยครับวันที่ 46 ผมกับคุณแฟนก็ได้มุ่งหน้าสู่ถ้ำใต้ดินนะครับเพื่อค้นหาโซนรูแหล่งฟาร์มเกียร์หนึ่งเดียวของเราที่นึกออกในตอนนี้นะครับและเมื่อลงมาถึงถ้ำใต้ดินแล้วก็อย่ารอช้าครับมุ่งหน้าสำรวจไปพร้อมๆกันเลยผมจะใช้หมวกเมืองแล้วก็ไม้เท้าเดินทางนะครับในการช่วยให้ผมนั้นสำรวจโซนรูได้เร็วขึ้นนั่นเองหมวกเมืองก็คอยให้แสงสว่างนะครับส่วนไม้เท้าเดินทางก็คอยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของผมนั่นเองสำหรับเทคนิคการหาโซนรูนะครับนั่นก็คือการเปิดแผนที่ที่เป็นทางลงมาจากบนดินให้หมดก่อนซึ่งอันนี้ก็คือผมเปิดหมดแล้วนะครับผมเราก็จะทำการมองไปในทิศทางตรงกันข้ามกับบริเวณโซนปากถ้ำหรือว่าทางลงมาถ้ำนะครับซึ่งจากแผนที่นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าทางลงมาในถ้ำนะครับส่วนใหญ่มันอยู่ด้านล่าง ซึ่งการคาดคะเนนั่นก็คือการมองไปในทางตรงกันข้ามนั่นก็คือด้านบนนั่นเองนะครับผมก็เลยสันนิษฐานว่าโซนรูนนั้นอาจจะอยู่ด้านบนของแผนที่นี้นั่นเองก็ไปลองดูกันครับว่ามันจริงไหมอันดับแรกก็ให้เราทำการหาแผนที่ที่เป็นโซนคล้ายๆกับดินสีน้ำตาลแบบนี้ก่อนครับซึ่งโซนรูนมันจะอยู่ถัดไปจากโซนที่เป็นแผ่นดินสีน้ำตาลแบบนี้นะครับก็มุ่งหน้าขึ้นเหนือต่อกันเลยครับคุณผู้ชมและผมก็วิ่งขึ้นเหนือมาต่อเรื่อยๆนะครับจนเราพบกับโซนที่มีตะไคร่น้ำงอกบนพื้นซึ่งการที่เราเจอตะไคร่น้ำนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะเจอโซนรูนถัดไปจากโซนตะไคร่น้ำนั้นมีสูงมากๆครับก็อย่ารอช้าครับไปสำรวจกันต่อ 47 แล้วผมก็ได้มาพบกับโซนที่มีลิงในถ้ำนะครับซึ่งโบราณเคยว่าไว้นะครับว่าถ้าลงมาใต้ดินแล้วเจอลิงนั่นหมายถึงคุณเจอโซนรูนแล้วใช่แล้วครับและตอนนี้ผมกับคุณแฟนก็เข้าใกล้โซนรูนพอสมควรแล้วแต่ว่ามันมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือตอนนี้ข้างบนฝนมันตกหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแล้วแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวละครผมเปียกปอนมานะครับบวกกับแฮมแบทที่มันใกล้จะเสื่อมสภาพแล้วจึงทำให้ผมกับคุณแฟนนะครับจำเป็นจะต้องกลับขึ้นไปบนดินอีกรอบนะครับเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้แล้วค่อยกลับลงมาอีกรอบซึ่งก็จะรอช้าครับกลับขึ้นบนดินกันก็เลยทำให้วันที่ 48 นั้นเป็นวันที่กลับมาทำของแล้วก็ฟาร์มของอยู่ที่ฐานนั่นเองโดยเฉพาะพวกกิ่งไม้ฟางแล้วก็เบอร์รี่ที่มันโตเร็วๆในหน้าฝนแบบนี้วันที่ 49 และก็ได้ถึงเวลาที่บ้านหมูเอื้ออาทรจะได้ทำงานสักทีนะครับผมได้ทำการเอาเนื้อไปให้หมูคนละชิ้นนะครับและก็จ้างเขาช่วยผมตัดไม้ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าวันนี้ทั้งวันเป็นวันแห่งการตัดไม้ไปกับคุณหมูนั่นเองแล้วก็พอตกเย็นผมก็มาทำการขุดต่อไม้ที่คุณหมูตัดทิ้งไว้ให้นะครับลองดูจากตอนเช้าสิครับที่ต้นไม้เยอะมากๆแถวๆข้างแปลงผักของคุณแฟนผมตอนเย็นนี่เรียกได้ว่าเกลี้ยงเลยนะครับผมสุดยอดไปเลยครับพลังแห่งแรงงานวันที่ 50 ก็เลยเป็นวันแห่งการเตรียมตัวเพื่อลงไปสำรวจโซลูนแบบเต็มตัวนั่นเองต้องเตรียมอุปกรณ์แบบจัดเต็มกันไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะหินอ่อนแล้วก็แฮมแบทอันใหม่แล้วก็อย่าลืมเอาอาหารไปด้วยนะครับ51 ก็เลยเป็นวันแห่งการวิ่งไปสู่ถ้ำกันนะครับก็แน่นอนนะครับว่าหลังจากลงมาที่ถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มุ่งหน้าสู่โซนที่คาดว่าจะเป็นโซลูนไปพร้อมๆกันเลย52แล้วผมก็มาถึงโซลูนในที่สุดนะครับคุณผู้ชมและเป้าหมายหลักๆของเราในโซนรูนนี้นะครับนั่นก็คือการไล่ทุบพวกบรรดาหุ่นกระป๋องหรือหุ่นไขลานะครับเพื่อหาเกียร์นั่นเองส่วนรูปปั้นทูเลไซก็มีแวะขุดบ้างนะครับเพื่อหาเศษทูเลไซหรือแม้กระทั่งทูเลไซที่เป็นก้อนเก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันได้ใช้แน่นอนนะครับในอนาคตการหลักๆคือมาหาเกียร์แต่แล้วโซลูนก็ได้เข้าสู่ไนท์แมร์เฟสนะครับผมซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่มีพื้นสีแดงๆแบบนี้เขาเรียกไนท์แมร์เฟสนะครับซึ่งไนท์แมร์เฟสนี้ก็จะมีบรรดามอนเตอร์เงาออกมาเพ่นพ่านในโซลูนนะครับผมก็เลยเป็นโอกาสที่ทำให้ผมนั้นมีโอกาสฟาร์มไนท์แมร์ฟูลเอลไปด้วยในตัวแต่ทว่าก็ต้องแลกมาด้วยชุดเกราะหินอ่อนที่ต้องสูญเสียไปกับเลือดจำนวนหนึ่งเลยนะครับในการฟาร์ม
ก็บอกไว้เลยนะครับว่าโซลูนที่มีช่วงในแมสเฟสแบบนี้เป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับกรุณาดูแลตัวเองกันดีๆด้วยถ้าใครเข้ามาโซลูนในช่วงเวลาแบบนี้53หลังจากที่ในแมสเฟสจบลงผมก็วิ่งไล่ฟาร์มหุ่นกระป๋องหรือว่าหุ่นไขลานต่ออีกเล็กน้อยนะครับเพื่อหาเกียร์และหลังจากที่คิดว่ามันไม่ไหวแล้วไม่ว่าจะเป็นเลือดที่เหลือน้อยหรือแม้กระทั่งชุดเกราะหินอ่อนที่กำลังจะหมดไปก็กลับชาร์จกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้คุณแฟนผมเลือดเธอก็ไม่เหลือเยอะด้วยก็ยังไม่จำเป็นจะต้องมาไล่เคลียร์ให้หมดในช่วงเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องการหาเกียร์มาเพื่อใช้ในการทำเครื่องดับเพลิงหรือว่าเครื่องดับไฟในหน้าร้อนก่อนเพราะฉะนั้นเล่นแบบเซฟดีกว่านะครับ54หลังจากที่กลับมาถึงฐานแล้วก็รีบเข้านอนในเต็นท์กันทันทีนะครับเพื่อฟื้นเลือดแล้วก็ฟื้นค่าสติที่สูญเสียไปและหลังจากนั้นก็หมดไปกับการใช้เวลาในการทำของแล้วก็ฟาร์มของอยู่ที่ฐาน55ส่งท้ายฤดูฝนหรือว่าฤดูใบไม้ผลินะครับด้วยเหตุการณ์ที่มีชื่อว่าฝนกบนั่นเองนะครับใช่แล้วครับมันก็คือฝนที่ตกลงมาเป็นกบตัวเป็นๆแบบนี้เลยก็บอกเลยครับวันนี้เป็นวันที่นัวมากๆนะครับเพราะว่าฝนกบนี่มันวิ่งไล่ตีสิ่งมีชีวิตที่เดินได้เคลื่อนไหวได้ที่อยู่ใกล้ตัวมันที่สุดทันทีนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่นัวมากๆนะครับผมและคุณผู้ชมลองดูขากบที่เกลื่อนกาดตามฐานผมสิครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าทำให้ผมกับคุณแฟนนั้นมีอาหารการกินดีขึ้นอีกหลายวันกันเลยทีเดียว56ฤดูร้อนก็ได้มาเยือนโลกโดนสตาร์ฟแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แน่นอนนะครับว่าฤดูนี้มันเป็นฤดูที่เรียกได้ว่าโคตรโหดร้ายเลยนะครับซึ่งตอนนี้ที่ฐานของผมนะครับก็ได้ทำการสร้างเครื่องดับไฟไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าสร้างมาเยอะแยะมากมายเลยซึ่งคนสร้างก็คือคุณแฟนนะครับผมให้เธอจัดการเลยว่าอยากวางตรงไหนบ้างวันนี้ทั้งวันก็เลยเป็นวันที่ยุ่งอยู่กับการย้ายทรัพยากรอย่างฟางนะครับที่ไม่ได้อยู่ในขอบเขตของเครื่องดับเพลิงเพื่อย้ายไปปลูกให้มันอยู่ในเขตของเครื่องดับเพลิงนะผมก็ทำกันจนเย็นเลยแหละคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ตัวฟางก็ได้กลายเป็นตัวผมไม่รู้ว่ามันเรียกชื่อเลยนะครับเอาเป็นว่ามันคือกิ้งก่าย่าแล้วกันวันที่57และ58ขึ้นชื่อว่าฤดูร้อนมันก็ต้องร้อนถูกไหมครับใช่แล้วครับตอนนี้ผมร้อนโอ้โหซึ่งฤดูร้อนนี่นะครับก็เป็นฤดูที่เรียกได้ว่าโหดร้ายมากๆครับไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศก็ดีหรือแม้กระทั่งการเกิดสถานะสุ่มไฟไหม้ในบริเวณหน้าจอของผู้เล่นก็ดีนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นฤดูที่โหดที่สุดในบรรดา4ฤดูของ Don't Starve Together เลยก็ว่าได้หรือคุณผู้ชมคิดว่ามีฤดูไหนโหดกว่านี้ไหมแต่ผมว่าฤดูร้อนนี่แหละโหดสุดละก็วันนี้ทั้งวันนะครับผมก็หมดไปกับการใช้เวลาในการทำของแล้วก็ฟาร์มของอยู่ที่ฐานนั่นเองแล้วก็เตรียมตัวที่จะมุ่งหน้าสู่ Oasis กันนะครับเพราะว่าผมกับคุณแฟนนะครับจะมุ่งหน้าไป Oasis เพื่อทำการตกปลาตกเอาบูปินแว่นตากันทรายมานั่นเองซึ่งแว่นตากันทรายนี้ก็จะเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับวันที่59ก็มุ่งหน้าสู่ Oasis ไปพร้อมๆกันเลยครับก็จะเดินทางมาด้วยทางลูนอร์นะครับผมทำให้มาถึงทาง Oasis ค่อนข้างเร็วเลยแวะมาถึงแล้วก็ทำการปลูกต้นไม้หน่อยนะครับเพราะแถวนี้ต้นไม้มันน้อยมากแล้วในอนาคตเผื่อจะกลับมาตัดต้นไม้แถวนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองแต่แล้วพระเจ้าก็ไม่ได้เข้าข้างคนแบบผมนะครับพระเจ้าได้ส่งเวฟหมาป่ามาและแน่นอนนะครับว่าในฤดูร้อนเวฟหมาป่ามันมีหมาไฟมาด้วยนะครับและคุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับว่าถ้าหมาไฟมันตายแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็หลังจากที่หมาไฟตายนะครับก็จะเป็นตามภาพที่เห็นเลยนี่ก็คือเกิดไฟไหม้นะครับผมและแน่นอนนะครับว่ามันไหม้ไปลามต้นไม้ที่ผมเพิ่งปลูกติดๆกันไม่กี่วินาทีก่อนหน้านี้เองก็เรียกได้ว่าไอ้ที่ทำมาในก่อนหน้านี้ไม่มีประโยชน์เลยนะครับผมคุณผู้ชมโอ้โหอะไรจะแซดขนาดนั้นแถมประเด็นคือก็เก็บขี้เถ้าไม่ทันอีกโอ้โหชีวิตหมดชีวิตแม่มันจะนักหนา ในค่ำคืนนี้นะครับผมกับคุณแฟนก็จุดกองไฟเย็นแล้วก็ตกปลาอยู่ที่โอเอซิสนะครับเพื่อหาบูปินแว่นตากันทรายวันที่60ตอนนี้คุณแฟนผมเธอได้บูปินของแว่นตากันทรายเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็แน่นอนนะครับว่าเป้าหมายต่อไปของเราก็คือการเดินทางกลับฐานนั่นเองแต่ก่อนหน้านั้นผมได้แวะทำการเอาของเล่นไปบูชาให้กับบอสมดนะครับผมเพื่อขยายเวลาที่บอสมดนะครับจะทำการทุบพื้นนั่นเองก่อนที่ผมจะมาทำการจัดการมันในทีหลังนะครับผมหลังจากที่ผมคราฟแว่นตากันทรายได้แล้วนะและหลังจากนั้นผมกับคุณแฟนก็มุ่งหน้ากลับฐานนะครับเพื่อกลับมาเตรียมตัวใส่เดียวกับไอ้บอสมดเวนนี่นะครับผมเพื่อให้มันหยุดทุบพื้นตลอดฤดูร้อนของปีนี้นะครับ61ผมก็ได้ทำการออกเดินทางเพื่อมุ่งหน้าไปตีไอ้บอสเวนบอสมดนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าก็ได้มาแวะพักที่บริเวณโซนโอเอซิสก่อนนะครับจะได้ซัดกับบอสมดแบบเต็มวันในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็เปรียบเสมือนจุดเซฟของผมนะครับก็ทำการจุดไฟเย็นอยู่ในบริเวณนี้นะครับผมเพื่อให้หินอุณหภูมิของเรานั้นกลับมาเย็นเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปถวายไอ้บอสเวนบอสมดกัน62เช้ามาแล้วก็มุ่งหน้าสู่บอสมดทันทีนะครับจากนั้นผมก็ใช้หินอุณหภูมิที่เย็นเจี๊ยบนะครับผมถวายให้บอสมดแล้วบอสมดก็เกิดอาการแช่แข็งนะครับผมแล้วการต่อสู้ระหว่างบอสมดกับวูฟแกงของผมก็ได้เริ่มขึ้นและแน่นอนนะครับว่าด้วยศาสตร์แห่ง I am the bone of my
ใช่แล้วครับศาสตร์แห่ง Unlimited Bonk World นะครับก็ทำให้ผมนั้นสามารถจัดการไอ้บอสมดตัวนี้ได้อย่าง easy นะครับผมแล้วหน้าร้อนของผมก็ได้สงบลงสักทีนะครับไม่มีตัวอะไรมาคอยทุบพื้นส่วนของดับที่ได้จากบอสมดนะครับก็บอกตามตรงครับว่าแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะใช้ทำอะไรจริงๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีไอเดียสำหรับการใช้ไอเทมที่ดรอปจากบอสมดก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงอยากรู้เหมือนกันหลังจากนั้นผมก็เลยทำการมุ่งหน้ากลับฐานนะครับผมและก็กลับมาถึงที่ฐานในตอนเย็นๆแบบร้อนๆกันเลยนะครับเพราะว่าผมเอาหินอุณหภูมิถวายให้ไอ้บอสเวนไปแล้ว63วันนี้ทั้งวันก็เป็นวันที่อยู่ฐานส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ที่ทำนั่นก็คือการฟาร์มทรัพยากรแถวนี้นั่นก็คือการขุดต้นหินอ่อนแล้วก็ปลูกต้นหินอ่อนทดแทนนะครับผมแล้วก็มีแวะตีกับกบที่ชอบห้าวมาวิ่งเล่นแถวฐานผมด้วยอย่าห้าวนะครับนะ ก็แน่นอนนะครับว่าจัดการสบายอยู่แล้วไอ้บรรดากบพวกนี้แต่ประเด็นสำคัญคือเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ต้นนี้ครับเนี่ยมาอยู่ดีไฟไหม้วอดวายแบบนี้สงสัยมันไม่ได้อยู่ในเขตเครื่องอุณหภูมิของคุณแฟนผมนี่เองก็ช่างมันนะครับมันไหม้ไปแล้วก็ให้มันไหม้ไปวันที่64นะครับก็เป็นวันที่ผมนั้นใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการไล่เก็บกิ่งไม้แล้วก็ฟางที่ฐานนะครับผมเพราะว่าช่วงหน้าร้อนนี่เป็นช่วงที่เราเดินทางออกไปนอกฐานได้ค่อนข้างลำบากเลยเพราะว่ามันร้อนนั่นเองวันที่65ตั้งแต่เล่นมาคุณผู้ชมเคยสังเกตอะไรไหมครับว่าตั้งแต่เราเล่นมาเรายังไม่เคยเจอบอสกาดต้นไม้สักตัวเลยนะครับแต่แบบนี้ผมจะไปหาไม้มีชีวิตจากไหนครับเนี่ยฉะนั้นวันนี้ทั้งวันนะครับผมเลยอุทิศให้กับการตัดไม้นั่นเองนะครับผมก็ไล่ตัดไม้ที่อยู่บริเวณด้านล่างของฐานที่ผมปลูกไว้แน่นอนนะครับว่าตัดทุกต้นเลยนะครับไม่ได้ปลูกทดแทนเลยตัดจนถึงเย็นบอสกาดต้นไม้ก็ยังไม่โผล่มาให้เราเห็นนะครับเปลี่ยนแล้วครับเราจะไปตัดแถวไหนต่อครับเนี่ยวันที่66ก็เลยมาทำการไล่เก็บไม้แล้วก็ขุดต่อไม้ที่เราตัดไว้เมื่อวานนะครับเพราะว่ามันยังทำไม่เสร็จและประเด็นสำคัญคือตอนนี้คุณแฟนผมเธอได้บอกว่าเธอได้พบกับบอสกาต้นไม้1ตัวอยู่บริเวณแถวๆหลุมรูหนอนทางสีแดงๆนะครับผมก็เลยมุ่งหน้าไปที่บริเวณนั้นทันทีและก็ได้พบกับบอสกาต้นไม้กำลังเดินเตะอยู่แถวนี้นะครับก็แน่นอนนะครับว่าผมต้องการไม้มีชีวิตหรือว่า living lock ก็ได้ทำการถือแฮมแบทวิ่งเข้าไปบ้องใส่ไอ้บอสเวนนี้ทันทีนะครับผมเพื่อหาของแล้วก็แน่นอนนะครับว่าด้วยศาสตร์แห่ง Unlimited Bonk World ก็สามารถจัดการบอสกับต้นไม้ได้อย่างโคตรอีซี่นะครับผมวันที่67ก็เลยเป็นวันที่ผมใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการนอนพักเพื่อฟื้นเลือดจากการที่ต่อสู้มากับบอสกาต้นไม้นะครับแล้วก็มาไล่เก็บแล้วก็ไล่ฟาร์มทรัพยากรแถวฐานมันจะเป็นกิ่งไม้ฟางต่อไม้ที่ตัดทิ้งไว้แล้วยังขุดไม่หมดนะครับแล้วผมก็นึกได้ว่าผมควรจะลงไปในถ้ำใต้ดินนะครับหน้าร้อนที่มันไปไหนไม่ได้แบบนี้เพราะว่าถ้ำใต้ดินมันไม่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เลยชวนคุณแฟนไปที่ถ้ำใต้ดินกันนะครับไปฟาร์มของด้วยโดยเฉพาะทูเลไซที่ยังฟาร์มได้ไม่จุใจเลยและวันนี้ก็เลยเป็นวันที่เตรียมตัวเพื่อมุ่งสู่ถ้ำใต้ดินในวันพรุ่งนี้กันนะครับ68เช้ามาก็เสียเวลาเตรียมตัวเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันพร้อมกว่านี้สำหรับการมุ่งสู่ถ้ำใต้ดินในหน้าร้อนแบบนี้หลังจากนั้นก็มุ่งหน้าสู่ถ้ำใต้ดินกันนะครับคุณผู้ชมลงมาถึงก็รีบทำการเก็บดอกไล่บับเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้หมวกเมืองของเราต้องใช้ดอกไล่บับเป็นพลังงานนั่นเอง69ผมกับคุณแฟนนะครับก็ได้มาทำการสร้างฐานที่อยู่บริเวณใต้ดินนะครับเพื่อเอาไว้หลบร้อนที่ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้บวกกับเอาไว้เป็นจุดเซฟเฮาส์หรือว่าเซฟพอยต์สำหรับชีวิตและทรัพย์สินของเราเวลาผจญภัยในถ้ำใต้ดินนะครับผมก็อุปกรณ์หลักๆก็จะเป็นเครื่อง Alchemy Engine หรือว่าโต๊ะค้าระดับ2นะครับแล้วก็เต็นท์นั่นเองแล้วก็มีหีบสักใบแล้วกันนะครับเอาไว้เก็บของและหลังจากนั้นผมกับคุณแฟนก็มุ่งหน้าสู่โซนลูนนะครับเพื่อไล่ฟาร์มไนท์แมร์ฟูเอลที่มาจากพวกมอนสเตอร์เงาตอนไนท์แมร์เฟสหรือแม้กระทั่งทูเรสไซเผอิญว่ามาถึงโซนลูนตอนที่มันเป็นไนท์แมร์เฟสพอดีนะครับก็เลยยืนฟาร์มไนท์แมร์ฟูเอลแม่งแถวนี้แหละไม่ค่อยได้เคลื่อนที่ไปไหนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายมากเลยนะครับสำหรับโซนลูนช่วงไนท์แมร์เฟสแบบนี้70หลังจากที่ไนท์แมร์เฟสสงบลงผมกับคุณแฟร์ก็ได้ทำการมุ่งหน้าสำรวจโซนลูนกันต่อนะครับแล้วก็ได้มาเจอกับซูโดไซแอนสเตชันแบบเต็มวงจรนะครับผมแบบสมบูรณ์แบบพูดง่ายๆก็มันเป็นจุดครับของพวกทูเรสไซนั่นเองก็เรียกได้ว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ต้องมาบ่อยๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการครับทูเรสไซแล้วก็มีไล่ทุบพวกเศษทูเรสไซต่างๆตามโซนลูนนะครับผมแล้วก็มีการไล่ทะเลาะกับบรรดาหุ่นกระป๋องที่คอยเฝ้าโซนลูนอยู่นะครับก็เรียกได้ว่าได้เกียร์มาอย่างมหาศาลเลยก็สำหรับทูเลไซในตอนนี้ก็จะยังไม่ได้สร้างอะไรเป็นพิเศษนะครับก็เอามาหลอมเป็นก้อนใหญ่ไว้ก่อนแล้วค่อยมาดูกันว่าอนาคตเราอยากได้อะไรค่อยมาสร้างเพิ่มเติม
71ก็เป็นวันแห่งการวิ่งสำรวจโซลูนของผมกับคุณแฟนนะครับและพอสำรวจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็วิ่งกลับมาที่บริเวณแคมป์ที่อยู่ใต้ดินของเราแล้วก็มาทำการเก็บของหรือว่าเก็บทรัพยากรที่เราได้จากการสำรวจโซลูนนั่นเองนะครับผมจากนั้นผมกับคุณแฟนก็ได้ทำการมุ่งหน้ากลับไปที่ฐานบนดินของเรากันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราสำรวจโซลูนจนจุใจแล้วนะครับบวกกับอาหารมันค่อนข้างเหลือน้อยแล้วก็คิดว่าถึงเวลาที่จะกลับข้างบนกันสักที72หลังจากกลับมาถึงที่ฐานแล้วก็รีบทำการเข้านอนเพื่อฟื้นคืนค่าสติของเรานะครับจากนั้นก็ใช้เวลาในส่วนที่เหลือหมดไปกับการทำของอยู่ที่ฐานนี่เอง73หลังจากที่ฟาร์มของช่วงเช้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ทำการมุ่งหน้าสู่โซนราชาหมูนะครับผมแต่ในระหว่างทางก็มีแวะเอากับดักกระต่ายมาวางไว้เพื่อเอาไว้ดักกระต่ายให้ครบ4ตัวนะครับจะได้ทำเครื่องวิจัยเวทมนต์ได้สักทีและหลังจากนั้นผมก็มุ่งหน้าสู่โซนราชาหมูนะครับตามทางปกติเลยและก็ได้นำพวกของเล่นนะครับมาทำการแลกเป็นทองกับราชาหมูและในค่ำคืนนี้ก็จุดแคมป์ไฟอยู่ที่โซนราชาหมูนะครับ74และในตอนเช้านี้ผมก็ได้ทำการไล่ทุบบ้านหมูแถวนี้ให้หมดนะครับเพื่อเอาไปสร้างเป็นโครงการบ้านหมูเอื้ออาทรของเราจะได้ช่วยกันตัดไม้นั่นเองแต่แน่นอนนะครับว่าทุบบ้านหมูแล้วก็อย่าลืมทุบหมูเจ้าของบ้านด้วยจะได้เป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากนั้นก็วิ่งกลับมาถึงที่โซนบิฟฟาโลนะครับผมทำการเอากระดิ่งให้บิฟฟาโล1ตัวแล้วก็ทำการติดตั้งอานขี่ให้มันทันทีนะครับรอบนี้ผมไม่พลาดแล้วนะครับเราไม่โกนขนบิฟฟาโลก่อนขี่อันนี้พลาดจริงๆครับรอบนั้นแล้วก็ขี่บิฟฟาโลกลับมาที่ฐานกันเลยนะครับคุณผู้ชมมีแวะไล่หวดกับกบแล้วก็ค้างคาวแถวต้นหินอ่อนผมด้วยเพื่อเป็นการฝึกบิฟฟาโลให้เป็นสายออร์ดินารีหรือว่าสายคั่งหรือว่าสายโจมตีเองแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับผม75แต่แล้วพระเจ้าก็ไม่ได้เข้าข้างคนแบบผมนะครับอยู่ดีๆบิฟฟาโลที่ผมพามาด้วยมันก็เกิดอาการตูดแดงหรือว่าติดสัตว์นั่นเองนะครับอ้าวและประเด็นคือผมเพิ่งเอามันมาเมื่อวานนะครับคุณผู้ชมมันมาติดสัตว์วันต่อมาได้ไงครับเนี่ยและประเด็นคือมันเพิ่งฤดูใบไม้ร่วงไม่ใช่เหรอครับทำไมบิฟฟาโลมันติดสัตว์วะก็แน่นอนนะครับว่าน้องบิฟฟาโลตัวนี้ก็ต้องจากเราไปในที่สุดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าน้องวิ่งตีผมรัวๆเลยครับผมไม่รู้จะแก้ปัญหาได้ยังไงก็หวดน้องแล้วกันลาก่อยครับน้องบิฟฟาโลและแถมน้องบิฟฟาโลตัวนี้ยังดรอปเป็นเขาบิฟฟาโลเป็นของดูต่างหน้าให้ผมด้วยนะครับโอ้โหและเพื่อเป็นการกลบความเศร้ากับน้องบิฟฟาโลที่เพิ่งจากไปนะครับผมก็เลยมาทำการสร้างบ้านหมูเอื้ออาทรเพิ่มนั่นเองและหลังจากนั้นก็มาไล่เก็บฟางไล่เก็บกิ่งไม้ตามเดิมนะครับคุณผู้ชม76เช้ามาก็มาไล่เก็บกิ่งไม้นะครับเพราะว่าเมื่อวานยังเก็บไม่เสร็จดีนะครับผมมันมืดซะก่อนแต่แล้วอยู่ดีๆพนักงานตัดไม้ดีเด่นของ Don't Starve Together หรือว่าลูกพี่แบร์เจอร์นะครับก็ได้มาจุติแถวฐานก็พี่แกก็มายืนงงๆแบบนี้อยู่นะครับผมก็ยังไม่ทำอะไรพี่แกนะครับเพราะว่ายังของไม่พร้อมจริงๆในตอนนี้ก็เลยปล่อยให้พี่แกยืนงงแบบนี้ไปก่อนละกันคุณผู้ชมจากนั้นก็เลยมานอนเพื่อฟื้นค่าเลือดแล้วก็ค่าสติของตัวละครนะครับที่สูญเสียไปจากการไล่ซัดกับน้องบิฟฟาโลเพื่อเป็นการเตรียมตัวใส่เดียวกับพนักงานตัดไม้ดีเด่นของเราแต่แล้วอยู่ดีๆเว็บหมาป่าก็ได้มาเยือนนะครับสำหรับเย็นนี้ก็แน่นอนนะครับว่าผมลากเว็บหมาป่ามาตรงกับดักน้ำก็จัดการได้อย่างอีซี่นะครับแต่ประเด็นคือผมเพิ่งนอนไปโอเคนอนใหม่ก็ได้อยู่ดีๆคุณแฟนกับผมก็ได้วิ่งมาพร้อมกับเวฟหมาป่าและเธอก็ถูกหมาป่ากัดตายตรงต่อหน้าต่อตาผมเลยก็โอ้โหเป็นภาพที่แซดมากครับคุณผู้ชมผมก็เลยทำการล้างแค้นให้คุณเชิญครับจัดการไอ้หมาป่าสองตัวนี้ให้สู่สุคติตามคุณแฟนผมไปแต่เผอิญว่าเวฟหมาป่าก็ยังไม่หมดลงนะครับมันก็วิ่งตามมาซัดกันต่อในตอนกลางคืนก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่มันวุ่นวายแบบที่เห็นในภาพเลยนะครับผมโชคดีนะครับที่ฐานผมมีเครื่องดับไฟด้วยก็เลยทำให้หมาไฟที่ตายนะครับไม่ทำให้เกิดไฟไหม้ลามวอดวายภายในฐานแต่เลือดผมก็เหลือตามที่เห็นเลยนะครับและประเด็นคือผมเพิ่งนอนเพื่อฟื้นเลือดเองนะครับคุณผู้ชม77พอเช้ามาแล้วผมก็เข้าไปทำการนอนทันทีนะครับเพื่อฟื้นเลือดให้มันเต็มแล้วก็จะได้เพียงพอสำหรับการสร้างไอเทมชุบชีวิตให้คุณแฟนแต่แล้วอยู่ดีๆคุณแฟนผมเธอก็หาอะไรเล่นไปเรื่อยนะครับระหว่างเป็นร่างวิญญาณอยู่เธอได้ไปทำการเข้าสิงหมูนะครับทำให้ไอหมูตัวนี้นะครับกลายร่างเป็นแวร์พิกอ้าวมันมีเมคานิกแบบนี้เหรอครับคุณผู้ชมมันคือเหตุการณ์อะไรครับเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆทำไมอยู่ดีหมูถึงกลายร่างเป็นแวร์พิกได้ครับเนี่ยและหลังจากนั้นไอแวร์พิกตัวนี้นะครับก็ได้วิ่งไล่ตามคุณแฟนผมนะครับไปจนถึงบริเวณกับดักน้ำกันเลยทีเดียวและผมก็ทำการจัดการเจ้าแวร์พิกตัวนี้ได้ในที่สุดนะครับแต่ว่าก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมกับคุณแฟนนั้นงงเป็นอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยและประเด็นสำคัญคือดูเลือดผมสิครับผมเพิ่งนอนมา2 รอบโอเคครับนอนอีกรอบก็ได้เป็นไร
และในเวลาส่วนที่เหลือของวันนี้ก็เลยหมดไปกับการเตรียมของแล้วก็ฟาร์มของอยู่ที่ฐานนะครับ78ผมก็ได้ออกตามหาลูกพี่แบร์เจอร์นะครับซึ่งตอนนี้ลูกพี่แบร์เจอร์นั้นเดินมาอยู่ที่บริเวณโซนบิฟฟาโลในทุ่งหญ้าซาวาน่านะครับผมซึ่งสาเหตุที่มันมาอยู่แถวนี้นะครับนั่นก็คือคุณแฟนผมลากมันมานั่นเองลากมาจัดการกับฝูงบิฟฟาโลทั้งฝูงไปเลยนะครับผมก็ไว้อะไรให้ฝูงบิฟฟาโลฝูงนี้ด้วยนะครับที่ถูกลูกพี่แบร์เจอร์จัดการและจากนั้นกิจกรรมในการลากพี่แบร์เจอร์ไปตัดไม้ก็ได้เริ่มขึ้นครับผมก็แน่นอนนะครับว่ากิจกรรมหลักของวันนี้นั่นก็คือการลากพี่แบร์เจอร์ไปไล่ไถต้นไม้ที่อยู่บริเวณแถวนี้นั่นเองและเมื่อพี่แบร์เจอร์ได้ทำการไถไปสักพักนะครับบอสกาต้นไม้ก็ได้จุติขึ้นจากนั้นศึกวันทรงชัยระหว่างแบร์เจอร์และกาต้นไม้ก็ได้เริ่มขึ้นคุณผู้ชมสำหรับยกแรกนะครับกาต้นไม้ก็ได้เพียงพำให้กับแบร์เจอร์ไปนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่ายกแรกมันไม่พอมันต้องมียก2ผมจึงทำการลากลูกพี่แบร์เจอร์นะครับให้ไปตัดไม้กันต่อก็แน่นอนนะครับว่าลากกันยันมืดเลยนะครับผมและแล้วศึกวันทรงชัยยกที่2ระหว่างกาต้นไม้กับลูกพี่แบร์เจอร์ก็ได้เริ่มขึ้นอีกรอบครับผมและก็เป็นที่แน่นอนนะครับว่าลูกพี่แบร์เจอร์ที่เลื่อนเหลือเพียงแค่หยิบมือนะครับก็ไม่อาจต่อกรกับบอสกาต้นไม้ตัวที่2ได้และลูกพี่แบร์เจอร์ของเรานั้นก็ได้เพียงพัมลงไปในที่สุดแต่สินไม่จ่ายนะครับแบบนี้79เช้ามานั้นผมก็ได้ทำการใช้ศาสตร์ I am the bone of my ศาสตร์แห่ง Unlimited Bong Roll นะครับในการล้างแค้นให้กับลูกพี่แบร์เจอร์ซึ่งเป็นพนักงานตัดไม้ดีเด่นของเราแล้วก็แน่นอนนะครับว่าผมสามารถจัดการเจ้าบอสกาต้นไม้ตัวนี้ได้อย่างอีซี่นะครับเพราะว่าเลือดมันเหลือน้อยมากบวกกับแฮมแบทและ Unlimited Bong Roll และหลังจากนั้นก็เสียเวลาไปกับการเก็บไอเทมดรอปของลูกพี่แบร์เจอร์แล้วก็บอสกาต้นไม้นะครับแล้วก็มุ่งหน้ากับฐานและในเย็นนี้นะครับผมก็ได้ทำการต่อเรือลำแรกของเรานะครับจะเรียกว่าเรือหรือแพดีครับเนี่ยเอาเป็นว่าผมขอเรียกเรือเนาะใช่แล้วครับจุดประสงค์ที่เราต่อเรือขึ้นมานั่นก็คือออกทะเลเพื่อตามหาวันพีชนั่นเองนะครับผม ล้อเล่นครับผมมันคือการตามหาเกาะพระจันทร์นั่นเองซึ่งก็อยากจะลองหาดูเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับว่ามันจะหาเจอง่ายขนาดไหนเอาเป็นว่าไปลุ้นกัน80แต่แล้วโปรเจกต์ต่อเรือกับผมก็ถูกขัดลงนะครับเนื่องจากว่าใยแมงมุมหมดก็เลยทำให้วันนี้นะครับเป็นวันที่ออกตามล่าใยแมงมุมนั่นเองผมกับคุณแฟนก็เลยมุ่งหน้าสู่ป่าสนที่มีรังแมงมุมแบบโคตรเยอะนะครับผมในช่วงที่ผมเคยสำรวจในช่วงแรกๆจำได้เปล่าและเมื่อมาถึงบริเวณที่มีรังแมงมุมอยู่ก็ส่งน้องอบิเกลไปเปิดเลยนะครับผมซึ่งก็ให้น้องอบิเกลแทงนะครับผมก็ใช้แฮมแบทวิ่งหัวตามทีละตัวแต่แล้วอยู่ดีๆรังแมงมุมระดับ3นะครับมันก็ได้กลายเป็นนางพญาแมงมุมก็แน่นอนแล้วครับว่ามันเป็นบอสอีกตัวหนึ่งของเกมถึงจะเป็นบอสตัวเล็กๆก็ตามก็อย่ารอช้าครับไปหวดกับนางพญาแมงมุมไปพร้อมๆกันเลยก็เป็นธรรมดานะครับที่ศาสตร์แห่ง Unlimited Bong Roll จะสามารถจัดการบอสที่มีเลือดต่ำๆแบบนี้ได้อย่างสบายอยู่แล้วแถมมีน้องอบิเกลช่วยด้วยอีซี่เข้าไปใหญ่เวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ก็เลยหมดไปกับการเก็บไอเทมดรอปนะครับแล้วก็มีมาไล่ทุบบ้านหมูแถวนี้ด้วยเพราะว่าเราจะไปทำบ้านหมูอาทรที่ฐานนั่นเองและในค่ำคืนนี้ก็จุดไฟอยู่ที่บริเวณแถวนี้นะครับตั้งแคมป์แถวนี้แหละ81พอเช้าแล้วก็มาไล่ทำการทุบบ้านหมูนะครับแล้วก็ไปเคลียร์แรงแมงมุมเลเวล3แต่แล้วนางพญาแมงมุมอีกตัวก็ได้จุติแล้วนะครับผมก็แน่นอนนะครับว่าจัดการได้อย่างอีซี่จากนั้นผมก็ทำการมุ่งหน้ากลับฐานคนเดียวก่อนนะครับเพราะว่าคุณแฟนเธอจะช่วยน้องผีน้อยในการตามหาของเล่นนั่นเองผมก็เลยทำการโดดรูหนอนกลับมาก่อนนะครับผมแล้วก็เอารังแมงมุมที่เราได้มานะครับมาปลูกไว้แถวฐานจะทำให้เราสามารถฟาร์มใยแมงมุมได้อย่างง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลกลับมาถึงฐานก็ทำการปลูกบ้านหมูทรเพิ่มนะครับผมคุณผู้ชมตอนนี้มีมากถึง7หลังแล้วนะครับบ้านหมูทรของเรา82วันนี้ทั้งวันนั้นผมก็เลยใช้เวลาหมดไปกับการฟาร์มของแล้วก็ทำของอยู่ที่ฐานครับส่วนคุณแฟนก็ยังคงช่วยน้องผีน้อยในการตามหาของเล่นต่อไปและคุณเธอก็กลับมาถึงที่ฐานในตอนกลางคืนนะครับผม83ด้วยความที่ว่าตอนนี้บ้านผมนั้นมีแรงงานหมูเยอะพอสมควรแล้วก็เลยทำการจ้างหมูนะครับด้วยเนื้อคนละชิ้นแล้วก็พากันไปตัดไม้ที่อยู่บริเวณด้านล่างของฐานนะครับและแน่นอนนะครับผมว่าการทำแบบนี้มันจะเป็นการอัญเชิญบอสกาดต้นไม้ได้อยู่แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมใช่แล้วครับจากนั้นสักพักบอสกาดต้นไม้ก็ทำการจุติที่บริเวณแถวนี้นะครับผมก็ได้ทำการปล่อยให้แรงงานหมูทุกตัวนะครับเข้าไปทำการตะลุมบอลกับบอสกาดต้นไม้ก่อนซึ่งจะเป็นการฟาร์มในฟาร์มอีกทีนะครับนั่นก็คือให้หมูฟาร์มต้นไม้แล้วก็ให้บอสกาดต้นไม้ฟาร์มหมูให้เราโอ้โหสุดยอดไปเลยและหลังจากที่แรงงานหมูทุกตัวได้สู่สุคติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะไปทำการล้างแค้นให้พวกเขานะครับผมก็แน่นอนนะครับว่าผมสามารถจัดการบอสกาดต้นไม้ตัวนี้ได้อย่างอีซี่นะครับผมเพราะว่าเลือดมันเหลือโคตรน้อยเลยคุณผู้ชมและนี่ก็คือเทคนิคการฟาร์มในฟาร์มอีกทีงงไหมหมูตัดไม้กาดต้นไม้ตีหมูผมฟาร์มกาดต้นไม้เป็นไง What?
และเวลาในส่วนที่เหลือก็เลยใช้เวลาหมดไปกับการขุดตอไม้นะครับแล้วก็เก็บท่อนไม้ที่มันเกลื่อนกราดตามพื้น84แล้วเรือ Going Merry ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือมีทั้งใบเรือสมอเรือแล้วก็กังหันเรือเขาเรียกว่าอะไรกังหันเรือแหละถูกแล้วและเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ก็เลยหมดไปกับการเตรียมตัวเพื่อมุ่งหน้าออกทะเลไปตามหาวันพีชกันในวันพรุ่งนี้นะครับไม่ใช่ตามหาวันพีชสิตามหาเกาะพระจันทร์85และเมื่อทุกอย่างพร้อมกันแล้วก็มุ่งหน้าออกทะเลไปพร้อมๆกันเลยครับผมก็นี่เป็นการออกทะเลครั้งแรกของผมกับคุณแฟนนะครับก็อาจจะมีตะกุกตะกักไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยไปด้วยเป็นมือใหม่หัดออกทะเลนะครับผมก็สำหรับสิ่งที่พบเจอสำหรับการออกทะเลในวันนี้นะครับนั่นก็คือโซนดอกไม้ทะเลนั่นเองคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าเป็นโซนที่อาจจะกลับมาใช้ประโยชน์ในภายหลังหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจค่อยว่ากันใหม่ในค่ำคืนนี้นะครับผมกับคุณแฟนก็ยังคงอยู่บนเรือนะครับผมด้วยการใส่หมวกเหมือกเพื่อให้แสงสว่างแล้วก็ใช้ไม้พายคนละนะครับจ้วงใหญ่เลยนะครับผมเพื่อให้เรือมันเคลื่อนที่86ก็ยังคงอยู่บนทะเลนะครับผมก็มีการเปิดใบเรือนะครับตอนเช้าแล้วเพื่อให้เรือมันเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นแล้วก็มุ่งหน้าเพื่อตามหาเกาะพระจันทร์ต่อไปแต่ว่าก็ยังไม่เจอนะครับสำหรับวันนี้แถมยังไม่เจอขวดแก้วใส่เป็นที่ที่ลอยอยู่บนน้ำสักขวดเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่เคว้งคว้างมากนะครับเพราะว่าหาอะไรไม่เจอสักอย่างแต่สิ่งที่เจอนะครับนั่นก็คือไอ้นี่สิ่งที่พบเจอนะครับนั่นก็คือไอเวนนี่นะครับผมฉลามที่พุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับขึ้นมาอยู่บนเรือแถมมาคอยกัดเรือผมอีกก็อย่ารอช้าครับผมกับน้องอบิเกลก็วิ่งไปหวดไอฉลามเวนนี่ทันทีและด้วยความ OP ของน้องอบิเกลนะครับที่ลอยบนพื้นได้ก็สามารถจัดการเจ้าฉลามตัวนี้ได้ในที่สุดและในค่ำคืนนี้นะครับผมกับคุณแฟนก็ยังคงอยู่ที่เรือนะครับผม87ผมกับคุณแฟนก็ทำการพายเรือกลับมาจอดที่ฐานนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้มันใกล้จะครบ100วันแล้วบวกกับมันกำลังจะเข้าหน้าหนาวนะครับคุณผู้ชมก็เลยคิดว่าโปรเจกต์ในการออกตามหาเกาะพระจันทร์ก็ต้องพับไปก่อนนะครับผมไว้ไปตามหาเกาะพระจันทร์กันในต่อช่วง200วันนะครับถ้ามันมีแต่คุณผู้ชมล่ะครับคิดว่า200วันใน Don't Starve Together ของผมกับคุณแฟนซีรีส์นี้จะมีหรือเปล่าพอกลับมาถึงฐานแล้วผมกับคุณแฟนก็ใช้เวลาหมดไปกับการทำของแล้วก็ฟาร์มของอยู่ที่ฐานนะครับในวันนี้88หลังจากที่หมูในโครงการบ้านหมูเอื้อทอนของผมได้เกิดขึ้นมาใหม่นะครับผมก็ทำการป้อนเนื้อให้เขาคนละชิ้นและพาไปตัดไม้ที่อยู่บริเวณด้านล่างของฐานเหมือนเดิมแต่ตัดไปได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับบอสกาดต้นไม้ก็ได้จุติออกมานะครับแต่รอบนี้ผมเห็นว่าต้นไม้มันยังเหลืออีกค่อนข้างเยอะเลยผมจึงทำการใช้แฮมแบทบวกกับ Unlimited บ้องเวอร์เข้าไปช่วยคุณหมูในการบ้องหัวกาดต้นไม้ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าผมขี้เกียจตัดต้นไม้ที่เหลือแม่งเหลือคนเยอะก็เป็นธรรมดานะครับที่มีการต่อสู้ก็ต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นก็สูญเสียบรรดาแรงงานหมูของโครงการบ้านหมูเอื้ออาทรไปถึง 2-3 ตัวเลยนะครับผมแต่ก็สามารถปราบบอสกาดต้นไม้ตัวนี้ลงได้ในที่สุดแต่ทว่าเหตุการณ์มันก็ยังไม่สงบนะครับบอสกาดต้นไม้ตัวที่2ก็ได้จุติขึ้นมาอีกแล้วอ้าวอะไรจะจุติไวปานนั้นก็แน่นอนนะครับว่ายกที่2ระหว่างบรรดาแรงงานหมูบวกผมกับบอสกาดต้นไม้ก็ได้เริ่มขึ้นนะครับและก็เป็นผมกับแรงงานหมูนะครับที่สามารถเอาชนะบอสกาดต้นไม้ได้ในที่สุดเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ก็เลยหมดไปกับการเก็บท่อนไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้ทดแทนอยู่ที่แถวนี้แหละครับ89และด้วยความที่ว่าตอนนี้มันใกล้ครบ100วันซึ่งเป็นวันสุดท้ายของชาเลนจ์แล้วนะครับผมก็มีความคิดที่อยากจะตบบอสส่งท้ายชาเลนจ์นี้นะครับก็บอสที่ผมนึกออกในตอนนี้นั่นก็คือบอส Ancient Guardian ที่อยู่บริเวณโซนลูนที่ทำใต้ดินนั่นเองก็อย่ารอช้าครับมุ่งหน้าสู่โซนลูนเพื่อตามหาบอส Ancient Guardian ไปพร้อมๆกันและไหนๆก็มาถึงโซนลูนทั้งทีแล้วจะมาหาบอสอย่างเดียวมันก็กระไรอยู่ก็ไหนๆแล้วก็ฟาร์มทูเลสให้กลับไปด้วยละกันคุณผู้ชม90และอยู่ดีๆโซนลูนก็ได้ทำการเข้าสู่ไนท์แมร์เฟสนะครับและอย่างที่ทุกคนรู้ว่าไนท์แมร์เฟสนั้นเป็นอะไรที่อันตรายมากซึ่งก็มีมอนเตอร์เงาออกมาไล่โจมตีผมตลอดเวลาเลยนะครับผมจะทำให้ผมเลือดนั้นเหลือเรียกได้ว่าโคตรจะน้อยนะครับผมก็เลยทำการวิ่งกลับมาที่แคมป์บริเวณฐานใต้ดินเพื่อนอนแล้วก็ฟื้นเลือดตัวละครและหลังจากที่เลือดเต็มแล้วก็มุ่งหน้าออกตามหาบอส Ancient Guardian กันต่อเลยนะครับ91และด้วยความที่ว่าตอนนี้มันได้เข้าสู่ฤดูหนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แน่นอนนะครับว่าในถ้ำใต้ดินที่ไม่มีแสงแดดส่องมาถึงแบบนี้ก็จะหนาวกว่าข้างบนดินเป็นพิเศษเรียกได้ว่าผมนั้นเกิดอาการหนาวสั่นตลอดเวลาเลยนะครับที่สำรวจโซลูนในช่วงนี้จนทำให้ผมนั้นเกิดความคิดที่ว่าการที่จะมาตีบอส Ancient Guardian ในฤดูหนาวแบบนี้นั้นเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับผมก็เลยทำการมุ่งหน้ากลับขึ้นบนดินก่อนดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายเป็นบอสตัวอื่นแทนแล้วกันไอ้บอสตัวนี้ก็ขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับในพาร์ทหน้า200วันค่อยกลับมาตีมันแล้วกัน92ซึ่งบอสตัวต่อไปที่ผมนึกออกในฤดูหนาวแบบนี้นะครับนั่นก็คือบอสเขานั่นเองนะครับผมซึ่งการจะเรียกบอสเขาได้นั้นจำเป็นจะต้องหาเขากวางของกวาง No Idea นะครับก็แน่นอนนะครับผมก็เลยใช้เวลาในส่วนที่ออกมาจากถ้ำแล้ววิ่งไปที่โซนราชาหมูก่อนเพื่อเป็นการดูว่ามีกวาง No Idea แถวนี้หรือเปล่าแต่ก็ไม่เจอนะครับก็เลยเอาของเล่นมาแลกกับราชาหมูเพื่อหาทองเพิ่มเติมนั่นเองและหลังจากนั้นก็ได้ทำการวิ่งกลับมาที่ฐานนะครับคุณผู้ชม
93วันนี้ทั้งวันนั้นก็ใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการทำของแล้วก็ฟาร์มของที่ฐานนั่นเองเพื่อเป็นการเตรียมตัวสู้กับบอสตัวสุดท้ายของชาเลนจ์100วันนี้นะครับนั่นก็คือบอสเขานั่นเองสำหรับวันที่94จนถึงวัน97นะครับก็บอกเลยครับว่าเป็นช่วงที่น่าเบื่อมากนะครับผมจะมาทำการสรุปให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งวันที่94ถึง97นี้นั้นผมก็ใช้เวลานั้นหมดไปกับการออกตามหากวาง No Idea นะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถหากวางกลุ่มนี้เจอนะครับผมอ้าวแล้วสรุปมันไปอยู่ไหนหมดครับเนี่ยจนถึงขนาดจะต้องเปิดวิกิขึ้นมาเลยนะครับว่ามันไปอยู่แถวไหนแต่ถึงขนาดเปิดวิกิแล้วก็ยังหาไม่เจออยู่ดีนะครับคุณผู้ชมผมก็เลยถอดใจแล้วก็วิ่งกลับมาที่ฐานนะครับ98และผมก็นึกได้ว่ามันมีบอสอีกตัวหนึ่งที่ผมลืมไปนะครับนั่นก็คือทวินออฟเทอร์เลอร์นะครับใช่แล้วครับมันคือบอสที่ผมสามารถอัญเชิญได้จากเทอร์เรียโดยการเอาไนท์แมร์ฟูเอลไปใส่ก็เลยทำให้ช่วงเช้าของวันที่98นี้เป็นช่วงเวลาที่ผมนั้นหมดไปกับการเตรียมตัวเพื่อสู้กับทวินออฟเทอร์เลอร์นั่นเองและเมื่อกลางคืนได้มาเยือนนะครับผมก็ทำการอัญเชิญทวินออฟเทอร์เลอร์ออกมาซึ่งเทคนิคการสู้ของผมนะครับนั่นก็คือการล่อมาจัดการทีละตัวนั่นเองก็ไอตัวแรกนะครับจะเป็นไอตัวสีฟ้าก่อนเลยและนี่ก็คือครั้งแรกของผมนะครับกับการสู้บอสทวินออฟเทอร์เลอร์ของ Don't Starve Together นี้ก็อาจจะมีตะกุกตะกักไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับผมก็ข้อผิดพลาดใหญ่ๆของผมนะครับนั่นก็คือช่วงท้ายนะครับช่วงที่บอสทวินออฟเทอร์เลอร์ตัวสีฟ้านั้นเลือดเหลือน้อยนะครับผมได้ทำการวิ่งเข้าไปแลกกับมันทันทีนะครับผมก็แน่นอนครับถึงแม้ผมจะใช้ Unlimited บองเวิร์กชนะมาได้แต่ก็แลกกับเกาะหินอ่อนที่เสียไปเยอะมากนะครับเพราะว่าผมวิ่งเข้าไปแลกกับมันเลยไม่ยอมจุกหลบเหมือนตอนแรกอันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดข้อหลักๆของผมนะครับกับการสู้บอสตัวนี้อย่าไปทำตามนะครับ99หลังจากเช้าแล้วก็ยังคงมาทำการเตรียมตัวเพื่อสู้กับบอสทวินออฟเทอร์เลอร์ตัวสีแดงที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับก็แน่นอนนะครับว่าใช้เวลาเตรียมตัวทั้งวันเลยสำหรับตอนเช้าและพอตกกลางคืนบอสทวินออฟเทอร์เลอร์ตัวสีแดงก็ได้ออกมานะครับก็แน่นอนว่ามีการปะทะกันอยู่แล้วแต่รอบนี้บอสตัวสีแดงได้ทำการเข้าสู่เฟส2ทันทีนะครับคุณผู้ชมการต่อสู้ก็เรียกได้ว่ามั่วบ้านงานมากนะครับเพราะว่าบอสตัวนี้มีลูกน้องที่ค่อนข้างเยอะเลยแถมยังมีเหล่าแมงมุมมาทำการมั่วบ้านงานด้วยและคุณแฟนของผมนั้นเธอก็ถูกบอสฉกจนสู้สุกติไปอีกคนนะครับค่ำคืนนี้ก็เลยลดเลือดบอสไปได้เพียงประมาณ 60% เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมวันที่100หรือก็คือวันสุดท้ายของชาเลนจ์นี้นะครับก็ผมก็ยังคงใช้เวลาในช่วงเช้านั้นหมดไปกับการฟาร์มของแล้วก็เตรียมตัวเพื่อสู้กับบอสนะครับผมก็มีชุบชีวิตคุณแฟนขึ้นมาแล้วก็รีบไปนอนในเต็นท์เลยเพื่อฟื้นเลือดแล้วก็ฆ่าสเต๊ะและนี่ก็เป็นการสู้บอสปิดท้ายชาเลนจ์100วันของผมกับคุณแฟนใน Don't Starve Together นะครับคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าผมนั้นสามารถจัดการบอสตัวนี้ได้หรือเปล่าก็ไปดูไปพร้อมกันเลยแต่ก่อนที่จะเข้าไปทำการรับชมการสู้กับบอสทวินออฟเทอร์เรอร์นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ว่าจะดูจบก็ดีหรือดูไม่จบก็ดีนะครับก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมก็สำหรับซีรีส์นี้นะครับเป็นซีรีส์ที่ผมเพิ่งมาลองไล่ตีบอสหลายๆตัวแบบเรียกได้ว่าครั้งแรกเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอยากจะเริ่มทำการไล่ตีบอสใน Don't Starve Together แล้วตอนนี้ชั่วโมงบินก็เริ่มสูงแล้วนะครับประมาณ100ชั่วโมงกว่าสำหรับเกมนี้ก็อยากจะลองทำ challenge ไล่ตีบอสดูแต่ว่าในซีรีส์นี้อาจจะยังไล่ตีไม่ครบนะครับก็ไล่ตีเฉพาะตัวที่นึกออกแล้วก็ตัวที่สามารถเตรียมของฟาร์มของสู้ทันเท่านั้นแหละก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากช่วยกันกดไลค์สักคนละ1ทีให้ด้วยนะครับหรือถ้าใครใจดีก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อที่ช่องเล็กๆช่องนี้จะได้เติบโตต่อไปในอนาคตแล้วก็คุณผู้ชมเองจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้จากช่องของผมนะครับก็สำหรับคอนเทนต์200วันของตัวละครวูฟแกงนี้ถามว่ามีไหมก็ไม่อยากพูดเยอะนะครับก็เอาเป็นว่าไปดูอินโทรที่ท้ายคลิปได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไปสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามการต่อสู้ระหว่างวูฟแกงกับผมกับบอสทวินออฟเทอร์เลอร์ด้วยนะครับแล้วก็มีอินโทร200วันในตอนท้ายด้วยไปดูกันไปแล้วเด้อครับสวัสดีครับ